อบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับไปต่อด้วยลำดับถัดไปนะครับและปล่อยขบวนแห่รถบุพชาติณบริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 49 ประจำปี 2569 ภายใต้แนวคิดการจัดงานบุพภาราชินีก้องเกริกฟ้าล้ำเลอค่านครพิงค์ในวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 โดยทุกท่านสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านทาง Facebook Fanpage เชียงใหม่ CM108 อสมทเชียงใหม่และสวทเชียงใหม่ค่ะครับผมวันนี้อยู่กับเรา2คนนะครับผมวสุรมสุริยะวงศ์ครับจากอสมทเชียงใหม่ครับและดิฉันข้าวขิงกนิกาอินตะคำวังจากเชียงใหม่ CM108 ค่ะและเดี๋ยววันนี้เราจะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับกับทีมงานของทางสวทเชียงใหม่แล้วก็การบรรยายบรรยากาศของการชมขบวนรถบุพชาติเช้าวันนี้ไปด้วยกันนะครับอีกสักครู่จะพาทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศสุดคึกคักและตระการตากับขบวนรถบุพชาติที่ตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจงมากกว่า23ขบวนครับคุณผู้ชมครับพร้อมกับการแสดงจากวงโยธวาทิตอีกกว่า9ขบวนที่กำลังจะเคลื่อนตัวจากบริเวณสะพานนวรัตน์หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ผ่านทางเส้นทางถนนประตูท่าแพและจะไปสิ้นสุดที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดระยะทางประมาณ10 กิโลเมตรครับน้องข้าวขิงครับค่ะใช่ค่ะโดยทุกท่านนะคะสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่ถ่ายทอดเสน่ห์แห่งพฤกษานานาชนิดผสมอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมล้านนาอันทรงคุณค่าของจังหวัดเชียงใหม่นี้ได้เพียงช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่เอแล้วก็ร่วมกันพูดคุยคอมเมนต์อย่างสุภาพเข้ามาได้เลยค่ะครับเชิญชวนเข้ามาชมเข้ามาแชร์ด้วยกันนะครับแล้วชมบรรยากาศสวยงามซึ่งถือว่าเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไม่ใช่ระดับชาติแล้วนะฮะใช่ค่ะต้องใช้คำว่าระดับโลกถูกต้องนะครับระดับโลกถึงขั้นที่ว่าตอนนี้แม้แต่หลายประเทศเนี่ยที่เข้ามาชมในบรรยากาศของการไลฟ์ในแต่ละครั้งหรือว่าผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็มักจะแชร์บรรยากาศของความสวยงามของดอกไม้ของเราทุกปีซึ่งวันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่เองผู้บริหารแล้วก็มีคณะกงสุลแต่ละประเทศเข้าร่วมงานด้วยนะครับใช่ค่ะแล้วก็นะคะการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ก็ต้องขอบพระคุณไปยังผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดค่ะอีกสักครู่เดียวนะคะทุกท่านจะได้รับชมกับขบวนแรกนะคะที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นการมอบประกาศนียบัตรกันอยู่นะคะครับคือต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าเช้าของวันนี้วันเสาร์ที่14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันด้วยครับวาเลนไทน์ตรงกับวาเลนไทน์ด้วยค่ะนอกจากวันแห่งความรักความสวยงามของดอกไม้ที่มันเข้ากันแล้วเนี่ยอากาศก็ดีด้วยครับเช้าวันนี้ที่เชียงใหม่นะครับใช่ค่ะอุณหภูมิช่วงเช้าประมาณสัก6 โมงเช้าที่ผ่านมานี่ประมาณสัก17-18 องศาเขตตัวเมืองเชียงใหม่แล้วก็สถานที่โดยรอบเนี่ยก็อุณหภูมิยังคงหนาวเย็นอยู่นะครับฉะนั้นเหมาะกับการเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของดอกไม้กับเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่49ของจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้ครับใช่ค่ะซึ่งท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกมารับชมด้วยตัวเองนะคะทุกท่านสามารถรับชมผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะคะ3ช่องทางด้วยกันค่ะเชียงใหม่ CM108 นะคะอสมทเชียงใหม่และสวทเชียงใหม่นั่นเองค่ะทุกท่านและในปีนี้นะคะพี่เอขบวนรถบุพชาติของเรามีมากถึง23ขบวนด้วยกันค่ะแล้วก็มีในส่วนของการแสดงจากวงโยธวาทิตอีกมากกว่า9ขบวนเลยซึ่งเมื่อกี้ที่ไปเดินสำรวจมานะคะพี่เอแต่ละขบวนนี้ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากๆเลยค่ะไม่แพ้กับปีก่อนๆที่ผ่านมาเลยด้วยเส้นทางที่มีการจัดขบวนรถบุพชาติจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นประจำทุกปีคือเส้นทางนี้แล้วมันจะผ่านย่านเศรษฐกิจเขตเมืองเก่าของเชียงใหม่สะพานนวรัตน์ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำปิงเพื่อจะเป็นจุดแลนด์มาร์คของคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่และเส้นทางนี้ผ่านถนนท่าแพไปยังขวงประตูท่าแพเรียกได้ว่าเส้นทางนี้นักท่องเที่ยวโดยมากก็จะเขาเรียกว่าใช้ชีวิตนะฮะแล้วก็เดินทางมาเที่ยวชมความงามในเขตเมืองเก่าของเชียงใหม่ทุกครั้งที่มีเทศกาลที่ตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของสีสันความสวยงามแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้ามาชมได้อย่างง่ายแล้วก็เข้าสะดวกมากถูกต้องค่ะเพียงแต่ว่าความคึกคักในครั้งนี้จะคึกคักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าในครั้งนี้เราเปิดโอเพนให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาสามารถชมทั้ง2ฝั่งถนนเดี๋ยวดูนะฮะว่า2ฝั่งถนนเนี่ยผู้คนจะเยอะขนาดไหนจริงค่ะพี่เอแล้วก็เห็นครั้งนี้นะคะมีทางทีมงานเจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าจะมีการแสดงทั้งหมด2จุดด้วยกันคือบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้นะคะหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และอีก1จุดจะเป็นตรงบริเวณประตูท่าแพค่ะพี่เอก็ทุกท่านนะคะที่อยากรับชมการแสดงก็สามารถไปรอกันได้นะคะที่บริเวณนั้นอีกสักครู่เดียวนะคะจะมีการเคลื่อนขบวนแล้วค่ะโดยขบวนแรกจะเป็น
เป็นในส่วนของถ้วยพระราชทานนะคะเดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นความสวยงามผ่านทางไลฟ์สดกันอย่างแน่นอนท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ร่วมพูดคุยเข้ามากันได้เลยนะคะตอนนี้น่าจะกำลังเข้าสู่พิธีเปิดกันค่ะพี่เอครับตอนนี้ก็บนเวทีนะครับภาพบรรยากาศก็มีผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเท่าที่เห็นผมสังเกตก็จะมีทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็มีทั้งท่านในอำเภอนะฮะแล้วก็ในส่วนของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็คณะกงสุลประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนี่เลยค่ะทุกท่านกำลังกล่าวนะคะเพื่อที่จะเปิดในส่วนของการเป็นพิธีเปิดนะคะในการปล่อยขบวนแห่รถบุพชาติในวันนี้ซึ่งการไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะเราก็ต้องขอบพระคุณนะคะไปยังผู้สนับสนุนนะคะที่ทำให้การดำเนินงานครั้งนี้เกิดขึ้นได้นะคะขอบพระคุณไปทาง The Backyard มหิดลนะคะ The Backyard มหิดลโดยออนซิรินเปิดบ้านใหม่นะคะต้อนรับเพื่อนบ้านเล่นม้าหมุนฟรีพร้อมกิจกรรมและโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายวันที่ 14-15 กุมภาพันธ์นี้แล้วเจอกันนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกเลยค่ะที่ The Backyard เปิดค่ะพี่เอทุกท่านสามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะขอบคุณไปทางเซ็นทรัล Development นะคะห้างเซ็นทรัลจุดหมายด้านการช้อปปิ้งและไลฟ์สไตล์ชั้นนำโดดเด่นด้วยบริการและสินค้าคุณภาพครบทุกหมวดหมู่ค่ะขอบคุณไปทางเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวและนักช็อปในภาคเหนือโดยสถาปัตยกรรมการออกแบบสไตล์ฟิวเจอริสติกล้านนาผสานกับความเป็นธรรมชาติโดยมีสไตล์การตกแต่งแบบฟลอร่าบอสซัมนะคะขอบพระคุณไปทางเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะแลนด์มาร์คมิกซ์ยูทแห่งใหม่กับการรีโนเวทครั้งใหญ่ในรอบ30 ปีสัมผัสเสน่ห์ของความเป็นล้านนาผสานอัตลักษณ์ร่วมกับไลฟ์สไตล์ร่วมสมัยรวม350แบรนด์ดังชั้นนำท้องถิ่นและระดับโลกค่ะขอบคุณไปทางโรบินสันค่ะห้างสรรพสินค้าโรบินสันเชียงใหม่พบสินค้าดีลดีและโปรโมชั่นพิเศษมากมายช็อปได้ทุกวันที่โรบินสันเชียงใหม่ค่ะขอบคุณทางวันนิมมานนะคะวันนิมมานคราฟติ้งคอมมูนิตี้พื้นที่สร้างสรรค์ที่รวมผู้คนศิลปะและแรงบันดาลใจไว้ด้วยกันพบกับร้านค้าบูติกแบรนด์นะคะและสินค้างานคราฟต์หลากหลายสไตล์เปิดทุกวัน 11 โมงไปจนถึง 3 ทุ่มค่ะขอบคุณไปทางริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตเดอะมาร์เก็ตออฟชอยส์ทางเลือกของคนคัดสรรค่ะนั่นก็คือผู้ให้การสนับสนุนส่วนหนึ่งนะครับทั้งฝั่งพี่เอก็มีครับน้องเข้าขิงครับต้องขอขอบคุณไปทาง Joy Beauty Dream ครับศูนย์รวมอุปกรณ์เสริมสวยครบวงจรทั้งราคาปลีกส่งครบจบที่เดียวร้านตั้งอยู่คู่เมืองด้านในประตูช้างเผือกนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับในส่วนของ N Idea Event Organizer ครับเบื้องหลังความสนุกของอีเวนต์หลายงานทั่วประเทศครับเติมเต็มทุกไอเดียจัดการครบจบทุกความสำเร็จกับ N Idea Event Organizer สยามทีวีครับเท่านี้บ่อยมากนะฮะที่ผมไปใช้บริการสยามทีวีดิจิตอลสโตร์ครับที่สุดแห่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นไวท์เฮาส์เชียงใหม่ครับมาเชียงใหม่ต้องไปครับคิดถึงเพลงเก่าต้องไวท์เฮาส์เชียงใหม่ขออภัยที่เราไม่มีเพลงใหม่ๆให้ฟังนะจ๊ะนะครับแล้วก็ขอบคุณไปทาง CNX Printing ครับบริษัท CNX อุตสาหกรรมการพิมพ์บรรจุภัณฑ์จำกัดผู้ผลิตสิ่งพิมพ์เพื่อชาวเชียงใหม่ผู้นำด้านการพิมพ์ระบบดิจิทัลเริ่มต้นที่1ใบออกแบบฟรีสนใจติดต่อได้ที่ Line @CNX Printing หรือโทรสอบถามที่ 065-112-9999 นะครับและ PEA ครับ PEA Water ครับครอบคลุมทั่วไทยชาร์จมั่นใจทุกเส้นทางนะครับ MedCMU ครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โรงเรียนแพทย์ในดวงใจเพื่อความยั่งยืนด้านสุขภาวะด้านนวัตกรรมขณะเดียวกันเองนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่วันท้ายนี้วันนี้เลยครับให้ดอกไม้ทุกดอกแทนความรักและความใส่ใจจากโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่สู่ชาวเชียงใหม่และแขกแก้วที่มาเยือนเชียงใหม่ตุยเนอร์สวนสัตว์เชียงใหม่ครับสวนสัตว์แห่งความสุขของผู้มาเยือนแวะมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ได้ทุกวันนะครับและโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลครับ32 ปีโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลมิตรที่ดีด้านสุขภาพเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชนPartner in Health Never in Care ค่ะและยังมีทาง Eden Clinic นะคะ Eden Clinic เชียงใหม่สหคลินิกขนาดใหญ่ให้ Eden เปลี่ยนแปลงคุณสู่เวอร์ชันที่ดีกว่าค่ะ Indie Team by มาดามหยกค่ะ Transform Thailand Step from Change นะคะพลิกโฉมไทย
พลิกโฉมประเทศไทยก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงที่จริงใจ TAT Amazing Thailand ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ที่ไม่ใช่สำนักงานเชียงใหม่นี่ไม่ใช่วันหยุดค่ะแต่นี่คือเชียงใหม่วันธรรมดาก็เที่ยวได้สบายกว่าเยอะเลยค่ะขอบคุณไปทาง Home Story Hostel เชียงใหม่นะคะที่พักสไตล์มินิมอลอบอุ่นเหมือนบ้านสนุกเหมือนมีเพื่อนใหม่โทร 0952249580 ค่ะครับแล้วขอบคุณไปยังทาง North Green Hub ครับซื้อขายส่งพืชผลทางการเกษตรกล่องบรรจุภัณฑ์ครับพร้อมขนส่งผ่านนิ่มซี่เสงและสายการบินทั่วไทยกับ North Green Hub นะครับที่ 0897564015 ขอบคุณกับทางวีระพาณิชย์ครับศูนย์บริการและจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรของชาวเชียงใหม่ที่วีระพาณิชย์โรงพยาบาลสัตว์ NJ ครับเพราะสัตว์เลี้ยงของคุณคือคนสำคัญของเราสอบถามได้ครับที่ 086-999-7766 Facebook โรงพยาบาลสัตว์ NJ นะครับรองเท้าแตะพี่หมอครับเชียงใหม่ Running Saddle รองเท้าเดินวิ่งแตะพี่หมอเพื่อให้เท้าได้ฟื้นฟูอย่างเป็นธรรมชาติรวมถึงร้านลาบเมืองปาวครับของกินเมืองลำนะครับมาเชียงใหม่ต้องมาครับลาบดีๆมีบ่อยลาบอร่อยต้องลาบเมืองปาวจำหน่ายอาหารพื้นเมืองสดสะอาดประหยัดยินดีต้อนรับทุกวันเลยครับขอบพระคุณทุกท่านนะคะผู้สนับสนุนทั้ง26ท่านนะคะที่สนับสนุนการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ค่ะและตอนนี้ค่ะพี่เอภาพบรรยากาศที่ทุกท่านได้รับชมนะคะก็จะเป็นช่วงพิธีเปิดนะคะอยู่บนประรำพิธีเปิดงานนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะพาเข้าสู่ภาพบรรยากาศของการเคลื่อนตัวของขบวนนะคะซึ่งขบวนแรกก็จะเป็นในส่วนของรถนำขบวนของตำรวจจราจรกลางเชียงใหม่นะคะต่อด้วยป้ายนำขบวนและรถอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานค่ะจากนั้นก็จะคันด้วยวงโยธวาทิตของโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพค่ะพี่เอก่อนที่จะเข้าสู่รถองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และต่อด้วยรถกองประกวดนางสาวเชียงใหม่ค่ะตามด้วยรถของทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับจากนั้นก็จะมีการแสดงของวงโยธวาทิตของโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับซึ่งโรงเรียนนี้ก็มีชื่อเสียงในเรื่องของงานด้านการแสดงโยธวาทิตอยู่ใช่ค่ะรถคุ้มขอพรแอนพอมีโมเดลสตูดิโอต่อนะครับแล้วก็ต่อด้วยรถห้องเสื้อแฟนตาซีเชียงใหม่ครับแล้วก็มาขั้นกันที่รถของวงโยธวาทิตนะคะโรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่นะคะต่อด้วยรถอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะและรถองค์การบริหารไนท์ซาฟารีนะคะและก็ขั้นด้วยวงโยธวาทิตโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาค่ะครับตามด้วยรถของทางอำเภอสันทรายรถของอำเภอเสมิงรถขบวนของอำเภอหางดงจากนั้นก็มีการแสดงของวงโยธวาทิตโรงเรียนโกวิทธรรมรงค์เชียงใหม่นะครับตามด้วยรถของอำเภอแม่ริมรถขบวนของอำเภอสารพีและรถของอำเภอดอยสะเก็ดครับน้องเข้าขิงครับแล้วก็ดูกันที่วงโยธวาทิตโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยกันต่อนะคะก่อนที่จะไปยังรถอำเภอดอยหล่ออำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่วางและอำเภอกาลยาณิวัฒนาซึ่งขบวนนี้ก็จะรวมหลายอำเภอด้วยกันค่ะพี่เอและหลังจากนั้นลำดับต่อไปก็จะเป็นรถของอำเภอแม่แตงนะคะและต่อด้วยวงโยธวาทิตโรงเรียนพหฤทัยเชียงใหม่ค่ะครับตามด้วยขบวนของรถอำเภอจอมทองครับจากนั้นรถของอำเภอเมืองเชียงใหม่และตามด้วยรถของอำเภอแม่อ่อนนะครับมีการแสดงต่อของโรงเรียนสันกำแพงเป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียนสันกำแพงนะครับแล้วก็ตามมาด้วยรถของอำเภอเวียงแหนอำเภอพร้าวอำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการอำเภอแม่อายที่จะรวมกันนี่มาพร้อมกันเลยนะฮะใช่ค่ะต่อด้วยรถจากอำเภอสันปะตองนะเจ้าแล้วก็มากันที่รถของอำเภอฝางค่ะอำเภอฝางจากนั้นก็ตามด้วยทิ้งท้ายนะครับเป็นขบวนกับทางวงโยธวาทิตโรงเรียนบ้านศาลาและขบวนรถของอำเภอสันกำแพงจากนั้นก็จะเป็นขบวนรถของอำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าและอำเภออมก่อยครับทั้งหมด23ขบวนแล้วก็มีวงโยธวาทิตอีกทั้งหมด9โรงเรียนด้วยกันนะคะทุกท่านอีกสักครู่เดียวเอาละเด้อไผ่อยู่บ้านใดอยากจะเชียร์รถขบวนไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะจ๊ะหรือถ้าหันว่ารถของบ้านตัวเก่าอำเภอของตัวเก่ามาถึงแล้วหันดอกไม้งามๆอูเอิญทักทายกันได้ครับถูกต้องนะคะแล้วตอนนี้ก็ขอแวะอ่านคอมเมนต์กันก่อนค่ะพี่เอมาเลยครับจะต้องอู้สลับกันไประหว่างกำไทยกำเมืองศูนย์ศูนย์อ่านกันไปจะให้เขาว่าเราจะคุยกันแบบไทยศูนย์เมืองเพราะว่ากิจกรรมครั้งนี้เราไลฟ์ผ่านทางจังหวัดเชียงใหม่ฉะนั้นมีทั้งคนภาคเหนือและคนจากต่างจังหวัดและอาจจะมีคนต่างประเทศด้วยถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวน้องขิวคุยภาษาอังกฤษได้ไหม ฟุตฟิตโปรไฟล์ได้อยู่ ได้อยู่นะ ก็ต้อนรับพอเบาๆได้นะฮะ ต้อนรับพอเบาได้นะคะ ขอแวะอ่านคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาทุกท่านสามารถร่วมกันคอมเมนต์ได้ทั้งในช่องทางของ3ช่องทางเลยนะคะ Facebook Fanpage เชียงใหม่ CM108 อสมทเชียงใหม่และสวทเชียงใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะทยอยอ่านคอมเมนต์กันนะคะขบวนเริ่มจากที่ไหนถึงที่ไหนเจ้า ขบวนเริ่มจากบริเวณสะพานนวรัตน์หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เจ้า ไปที่สวนบวกหาดครับสวนสาธารณะหนองบวกหาด ระยะทางประมาณ 10 กิโลครับ 10 กิโลนะคะ มีการปิดถนนหรือเปล่าเจ้าปิดเส้นไหนบ้าง ครับก็จะมีการปิดเส้นทางหลักๆก็คือสะพานนวรัตน์ ค่ะ ถนนท่าแพนะครับจากหน้าขวงประตูท่าแพเนี่ยไปจนถึงแจ่งขะตั้ม เจ้า คุณจักแจ่งขะตั้มเนาะ เจ้า ออกขวาเพื่อจะผ่านไปตลาด3แยกตลาดประตูเชียงใหม่ฮะ อ่า ตลาดประตูเชียงใหม่ แล้วก็ตั้งซื่อไปอีกนิดนึง ตั้งชื่อไปเลย อีกเจิมเลิมเดียว ค่ะ ก็จะเจอแจงกูเฮือง เจ้า แถวๆนั้นแหละครับที่จะมีขบวนจอดตรงนั้น เพราะฉะนั้นทุกท่านเผื่อบางคนจะดักรอเนาะพี่เอ ครั เนาะ บ สามารถดักรอได้ตามเส้นทางที่พี่เอแจ้งไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าขบวนรถนี้ก็จะมีการแสดงแล้วก็มีการโชว์อยู่เส้นทางดังกล่าวเนี่ย ใช่ค่ะ เกือบตลอดเส้นทางนะครับ แมนเจ้านะจ๊ะแล้วก็จุดที่จะมีการแสดงก็จะมีตรงบริเวณหน้าประรำพิธีตรงนี้1จุดนะคะแล้วก็ตรงที่บริเวณด้านหน้าประตูตาแปรนะเจ้าแม่อายมีไหมครับปีนี้ มี มีนะเจ้า มาครับ เดี๋ยวขบวนใต้ๆเลยเนาะ แม่อายนี่เปิ้ลจะมาช่วงแถวมาพร้อมกับนี่ฮะมาพร้อมกับขบวนของอำเภอเวียงแหงอำเภอพร้าวอำเภอเชียงดาวชัยประการและแม่อายรวมขบวนเดียวกันมา เป็นขบวนเดียวกัน ครับ Mix and Match ครับ จะรวมไอเดียไว้ในขบวนเดียว อันนี้เพราะว่าทางตอนเหนือของเชียงใหม่ แม่นจ้า ทางตอนเหนือเชียงใหม่นะครับ ใช่ค่ะ ขบวนเริ่มกี่โมงคะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้วครับอีกสักนิดหนึ่งนะฮะสักครู่นะครับประมาณจริง ๆแล้วเนี่ยเราก็เริ่มพิธีเปิดประมาณ7:30 น. ค่ะ ก็คาดว่าเนี่ยฮะสักครู่นะครับไม่นานนี่แหละครับ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังมีการเก็บภาพบรรยากาศนะคะ บนเวทีกันอยู่นะคะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะรวมไปถึงนะคะน้องๆนะคะ ที่แต่งตัวสวยงามเลยค่ะพี่เอวันนี้ ครับ เนาะแต่ละคนแต่งองค์ทรงเครื่องก็คือเป็นเสน่ห์ของจังหวัดเชียงใหม่เราเลยนะคะ แหมพื้นถนนนี่เต็มไปด้วยกลีบดอกไม้นะครับบนเวทีก็ดอกไม้ตกแต่งอย่างสวยงามอันนี้แค่เวทีนะครับ ใช่ เดี๋ยวมาดูขบวนรถฮะอันนี้อลังการ อลังการ จะเรียกว่าเป็นเฟสติวัลของเชียงใหม่ จะเรียกว่าเป็นขบวนพาเหรดที่สวยงามที่สุดของประเทศไทยหนึ่งเดียวของประเทศไทยก็ได้ ใช่ค่ะ นะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่เพียงแต่นักท่องเที่ยวชาวไทยเท่านั้นต่างชาติก็แวะ ครั มา บ ด้วย ตอนนี้ ใน เข้าสู่พิธีเปิดแล้วนะคะ อันนี้กำลังพิธีเปิดครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณประรำพิธีนะครับ ที่เป็นพิธีเปิดงานไม้ดอกไม้ประดับนะครับ พร้อมกับนางสาวเชียงใหม่ไหมฮะข้างบนเวทีอะครับ ใช่ค่ะพี่เอ โอ้สวยงามจริง ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ๆ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพิธีเปิดนะคะ บนประรำพิธีเปิดงาน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะจ๊ะทุกท่านจะได้รับชมขบวนกันแล้วนะคะ คือชาวต่างชาติที่เคยได้คุยกันเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นflower carnival ค่ะ นะครับเขาเรียกว่าเป็น flower carnival นะฮะบ้านเราเรียกว่างานไม้ดอกไม้ประดับ ค่ะ เราเรียกเป็นเฟสติวัลนะฮะก็แล้วแต่เขาจะมองเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นคาร์นิวัลเนี่ยเขาจะมีการแสดงระหว่างขบวน ใช่ จะมีการแสดงระหว่างขบวนนะครับแต่ถ้าเฟสติวัลของเรานี่ก็จะเป็นลักษณะคืออาจจะจัดเป็นที่เป็นทาง หรืออาจจะมีแค่ขบวนเคลื่อนผ่านจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแค่จุดหมายปลายทาง แต่ถ้ามันมีการแสดงระหว่างทางเนี่ยเขาจะให้นิยามว่าเป็นคาร์นิวัลไปด้วยนะครับอันนี้คือเพื่อนที่จากต่างชาติเขาให้นิยามว่าน่าจะเป็นคาร์นิวัล ค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเลยนะคะพี่เอที่ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ทุกท่านนะคะที่อยากรับชมขบวนอยากถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดกับขบวนรถบุพชาติทุกขบวน หลังจากที่มีการเสร็จสิ้นนะคะ ของการเดินขบวนเรียบร้อยแล้วจะนำไปจอดไว้ตรงบริเวณหน้าสวนบวกหาดนะคะ ทุกท่านสามารถไปถ่ายรูปได้กันช่วงเย็นๆนี้ค่ะพี่ ครั เอบ แล้วก็จะมีการประกาศผลเลยด้วยนะคะพร้อมมีป้ายนะคะ ติดไว้แต่ละขบวนนะคะที่ได้รับรางวัลค่ะ ช่วงเย็นนี้สามารถไปถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ ครับ และจุดหมายอันสำคัญ ก็ ของเชียงใหม่แห่งนี้ วันนี้ดูจากภาพบรรยากาศผู้คนคึกคักมากครับน้องเข้าขิงครับ โอ้ตลอดสองฝั่ง สองฝั่งข้างทางนี้อันนี้คือบริเวณสะพานนวรัตน์นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างประดับตกแต่งเอาไว้เพื่อเตรียมกิจกรรมงานเทศกาลต่างๆของเชียงใหม่อย่างสวยงาม
อันนี้คือป้ายขบวนแรกนะครับที่เตรียมจะเคลื่อนตัวออกจากสะพานนวรัตน์ผ่านเข้ามาทางถนนท่าแพซึ่งปกติแล้วถนนท่าแพเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าเป็นถนนวันเวย์เป็นขาออกเมืองเชียงใหม่แต่วันนี้กิจกรรมไม้ดอกไม้ประดับเราจะใช้คำว่าสวนทางวันเวย์เข้าไปเพราะว่าเรามีการปิดถนนเส้นทางนี้เพื่อที่จะให้เรื่องของขบวนนั้นเข้าไปในเขตตัวเมืองเก่าของเมืองเชียงใหม่ใช่ค่ะจะได้เห็นภาพบรรยากาศที่สวยงามด้วย ตอนนี้นะคะกำลังจะเริ่มปล่อยขบวนแล้วนะคะซึ่งภาพบรรยากาศที่ทุกท่านเห็นตอนนี้จะเป็นป้ายนำขบวนนะคะกำลังจะเริ่มเคลื่อนตัวออกแล้วจากบริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสวยงามจริงๆนะคะต่อด้วยกับรถอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานนะคะที่ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆค่ะพี่เอสำหรับถ้วยพระราชทานนี่ค่ะอยู่ตรงนี้เลยด้านบนนี้นะคะต้องมารอรุ้นว่าปีนี้จะเป็นแชมป์เก่าอยู่ไหมต้องดูขบวนที่แต่เชื่อว่าปีนี้น่าจะจัดเต็มกันทุกขบวนถูกต้องแล้วก็มีธีมที่เราจัดเพื่อถวายไว้อาลัยพระพันปีหลวงด้วยนะครับฉะนั้นก็จะมีเรื่องของธีมดอกไม้ควีนสิริกิติ์เนี่ยอยู่หลายธีมของดอกไม้ที่มีพระนามของพระองค์ท่านด้วยใช่ค่ะเพราะว่าปีนี้นะคะมีการจัดภายใต้แนวคิดการจัดงานบุพภาราชินีก้องเกริกฟ้าล้ำเลอค่านครพิงค์นั่นเองค่ะซึ่งแต่ละขบวนก็อาจจะมีการประดับดอกไม้นะคะที่เป็นดอกไม้ของพระนามของพระองค์ท่านนะครับถูกต้องค่ะอันนี้เป็นขบวนแรกที่เป็นขบวนอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับค่ะโอ้สวยงามมากเลยค่ะพี่เอต้องมารอลุ้นว่าปีนี้อำเภอไหนนะคะขบวนไหนจะคว้าถ้วยรางวัลไปนะคะอันนี้ก็จะเริ่มทยอยออกจากจุดแรกของขบวนนะครับบริเวณสะพานนวรัตน์กำลังเคลื่อนตัวออกไปแล้วค่ะทุกท่านปีนี้มีทั้งหมด23ขบวนรถบุพชาติด้วยกันนะคะแล้วก็มีการแสดงจากวงโยธวาทิตทั้ง9โรงเรียนด้วยกัน9ขบวนค่ะรวมๆแล้วนี่ก็30กว่าขบวนถ้าจริงๆรวมๆแล้วทั้งวงโยธวาทิตเนี่ยฉะนั้น30กว่าขบวนเนี่ยก็จะมีการแสดงเป็นรอบเป็นจุดไปด้วยเพราะว่าวงโยธวาทิตของแต่ละโรงเรียนเองก็จะมาทำการแสดงหน้าเวทีตรงประลัมพิธีเปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนะคะที่เป็นขบวนของรถอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานแล้วจะต่อด้วยขบวนการแสดงของวงโยธวาทิตโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะคะเดี๋ยวเราอาจจะมีการปล่อยเสียงให้ได้รับชมที่น้องๆแสดงกันก่อนนะคะขบวนที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้คือขบวนของวงโยธวาทิตโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพถูกต้องไหมครับน้องข้าวขิงใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพถือว่าเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นโรงเรียนสตรีล้วนนะครับตอนหลังมาก็มีการปรับในรูปแบบของการศึกษาให้มีสหศึกษาแล้วก็มีการให้นักเรียนชายสามารถเข้าเรียนในโรงเรียนหญิงได้เช่นเดียวกันกับโรงเรียนยุพภาสวิทยาลัยนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนประจำจังหวัดเชียงใหม่ของส่วนราชการนะครับอันนี้คือกระบวนของทางโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะครับธีมเพลงคึกคักมากครับน้องข้าวขิง Can't Take My Eye Off You นะฮะก็เป็นเพลงบรรเลงที่ส่งจังหวะในวันแห่งความรักวันนี้ได้อย่างดีเมื่อสักครู่เหมือนว่าจะเห็นป้ายเป็นโรงเรียนสารศาสตร์นะคะพี่เอเดี๋ยวขอดูเรื่องของป้ายอีกทีครับไม่แน่ใจว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปขบวนหรือเปล่านะคะต้องขออภัยฮะตอนนี้เรากำลังดูว่าเป็นโรงเรียนของโรงเรียนอะไรเอ่ยเดี๋ยวน่าจะมีการแสดงค่ะพี่เอครับ现场气氛为观众带来音乐与热情。ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับเราก็จะมีการแสดงนะครับให้สำหรับท่านประธานในพิธีได้รับชมนะครับซึ่งเป็นการแสดงจากน้องๆนะครับนักเรียนสมาชิกของวงโยธวาทิตจากโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะครับซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงนะครับที่น้องๆนักเรียนพร้อมกับครูผู้ฝึกสอนนะครับได้จัดเตรียมไว้เพื่อเป็นการต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ครับ
ค่ะซึ่งเป็นโชว์ มา การ แล้ว แสด ค่ะ ง พี่เอ ใน เดี๋ยวจะมี บทเพลง โชว์กันแล้วนะคะ คอนเสิร์ตมาร์ชนะคะเป็นบทประพันธ์เพลงที่ได้นำเอาทำนองเพลงล้านนามาพัฒนาและจัดเรียงเสียงประสานใหม่ ในรูปแบบของเพลงมาร์ชนั่งบรรเลงบทเพลงเริ่มต้นด้วยลีลาสง่างาม ในรูปแบบของฟันฝ่าตามด้วยทำนองอ่อนช้อย แต่แฝงไปด้วยความแข็งแรงตามลักษณะของเพลงมาร์ชในช่วงกลางของบทเพลงมีการใช้ฉาบและโมงเพื่อเสริมบรรยากาศดนตรีล้านนาบรรเลงร่วมกับเครื่องกระทบตะวันตก ผู้ประพันธ์ใช้ทั้งบันไดเสียงนะคะซึ่งตัดท่อนมาจากทำนองล้านนาเป็นส่วนผสมสำหรับการสร้างทำนองรอง และสร้างบรรยากาศของดนตรีตะวันออกผสมกับดนตรีตะวันตกในช่วงท้ายบท มีเพลงบรรยากาศของการเฉลิมฉลองและความสนุกสนานก่อนที่จะจบลงด้วยลีลาสง่างามของฟันฟ้าค่ะอำนวยเพลงโดยท่านธีรพงษ์ประทุมรัตน์ค่ะ And now, ladies and gentlemen, the first performance from the marching band is ready. So, ladies and gentlemen, a big round of applause and enjoy the show that we call Concert March Number 3. 亲爱的各位来宾，现在此时此刻， เดี๋ยวเราไปรับชมการแสดงกันก่อนเลยนะคะจากวงโยธวาทิตของโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะคะทุกท่านร่วมกับโรงเรียนบ้านเชิงดอยนะคะ เมื่อสักครู่ทีมงานบอกว่าเป็นการแสดงร่วมกันของ3โรงเรียนหรือเปล่า สา ฮะ มโรงเรียนค่ะพี่เป็นโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะคะแล้วก็มีโรงเรียนบ้านเชิงดอยค่ะดอยสะเก็ดศึกษานะคะแล้วก็มีสารศาสตร์ด้วยนะคะ ก็เป็นการแสดงครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับว่า3โรงเรียน จริง มาทำกิจกรรม ค่ะพี่ พร้อมๆไปด้วยกันแบบนี้นะครับผมมองถึงเรื่องโอเคฮะเพราะว่าด้วยสถาบันการศึกษาในเชียงใหม่เนี่ยมีเยอะมาก ใช่ค่ะ แล้วความสามารถของน้องๆนักเรียนโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็มีความสามารถเยอะทีเดียวหลากหลายนะครับฉะนั้นเมื่อมีการรวมกันถึง3โรงเรียนทำการแสดงไปพร้อมๆ กันผมว่าเป็นการบูรณาการระหว่างการศึกษาของสถาบันการศึกษาได้อย่างดี ถูกต้องค่ะนี่มีคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะบอกว่าเป็นโรงเรียนสารศาสตร์ วิเทศล้านนานะคะนำนักเรียนวงโยธวาทิตร่วมกันนะคะก็จะมีโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพพร้อมกับอีก 4-5 โรงเรียนเลยค่ะพี่เอก โอ้ อัน เยี่ นี้ ยมเลย เป็นข้อมูลที่คอมเมนต์มานะคะต้องขอบพระคุณด้วยสำหรับข้อมูลที่แจ้งกันเข้ามา ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับยังไงก็ ได้เลยค่ะ ร่วมพูดคุยกันแบบนี้แหละครับก็ใช้คำว่าร่วมกันจัดผลัดกันฟังช่วยกันชมนะครับแล้วก็แชร์ไปด้วยกันนะฮะกับการไลฟ์ในครั้งนี้ของ3หน่วยงานของเรานะครับ ค่ะ ทั้ง CM 108เชียงใหม่อสมทเชียงใหม่และทางสวทเชียงใหม่ PRD นะครับ ถูกต้องค่ะ โอ้ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะคะเป็นการผสมผสานความทันสมัยนะคะคือเครื่องดนตรีเนี่ยอาจจะเป็นไม่ใช่ล้านนานะคะ อืม แต่มีการนำเข้ามาผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมของล้านนาได้อย่างลงตัวเลย มีการฟ้อนนะเจ้า ครับ เสื้อผ้าต่างๆ ต้องบอกว่าสวยงามนี่อันนี้ท่าดึงใหม่ก็เจ้า คล้ายๆ แบบ คล้ายๆ ท่าที่เรามีการเรียนรู้ของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นเชียงใหม่ แม่นเจ้า คือทางบ้านเราเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของผ้าไหมผ้าฝ้าย อ่า หมอนไหม ค่ะ นะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะพี่เอชาวต่างชาตินี่ยิ้มกันเลยค่ะ ครับ เพราะว่าเป็นงานหนึ่งที่รวบรวมทุกอย่างนะคะไว้ในรูปขบวนเลย ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งความสวยงามของดอกไม้ต่างๆนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการช่วงนี้ต้องบอกว่าดอกไม้บานสวยนะเจ้าใครที่ไปดูที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยดอกไม้สวยงามเลยนะคะ ใจเขาว่างามแต่ แม่นเจ้าง ามขนาด ถูกต้องค่ะนอกจากความสวยงามจากบนรถขบวนบุพชาติแล้วก็จะมีน้องๆนะเจ้ารวมไปถึงนางงามต่างๆนะคะเทพบุตรต่างๆ ที่จะนั่งบนขบวนนะเจ้าก็มีการแต่งกายนะเจ้าตามธีมของรูปขบวนต่างๆ ซึ่งแต่ละขบวนก็จะมีธีมที่แตกต่างกันออกไปค่ะพี่เอ ครับ ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนี่จะได้ยินเสียงบรรยากาศของการแสดงของน้องๆด้วยหรือเปล่านะฮะยังไงก็บอกมาด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมได้เห็นเรื่องของการผสมผสานระหว่างดนตรีล้านนาพื้นถิ่นกับวงโยธวาทิต นะครับมีเรื่องของเรื่องของกลองแบบล้านนาเข้าไปใส่ด้วย ถูกต้อง นะครับ พี่เอโอ้นี่น้องๆยังเด็กอยู่เลยนะคะเนี่ย อ่า ต้องบอกว่าน้องๆนี่เก่งจริงๆเยาวชนรุ่นใหม่กำลังทำการแสดงอยู่นะคะทุกท่าน
แล้วก็ช่วงนี้ทุกท่านสามารถร่วมกันคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะจาก 3 ช่องทาง เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยอ่านคอมเมนต์กันนะคะ และขอเสียงปรบมือดังๆ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับให้ เป็นห กั นึ่ บ งชุดการแสดงแรกนะครับ จ ของ ว การ โยธวทิต รวมกันของหลายโรงเรียนนะครับ โงเรียนวัฒนธรรมไทย การแสดงชุดแรกวันนี้เช้าวันนี้กับขบวนแรกนะครับ Thank you so much for the มี first คนบ show อกว่าชอบ for เพื่ออู้กับ วัฒนไทยพยัพ ยินดีนักๆเลยครับ ดีเลย คือไทยศูนย์เมืองศูนย์อาร์กับไทยไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ คนกันไปนะคะ ไปเพราะว่าเราก็มีผู้ชมจากทาง 非 ภาค 常感 อื่ 谢 น วัฒนไทย ๆนะ พา ฮะ ยัพ จาก 的 หลาย 队 จัง 伍 หวัดที่ชมเชียงใหม่บรรยากาศของงานไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 49 ในวันนี้ด้วยนะครับ ต้องค่ะซึ่งงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 14-19 นี้นะคะ จริงๆ จัด 3 วันด้วยกันนะคะ เริ่มเมื่อวันแรกค่ะพี่เอ 13-15 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ทุกท่านสามารถไปเยี่ยมชมความสวยงามของดอกไม้ นานาชนิดนะคะ มากกว่า 170,000 ดอกนะคะ 70,000 ต้นเลยที่บริเวณสวนสาธารณะหนองบกหาดได้นะคะ 3 วันนะคะ แล้ววันนี้จะมีอย่างที่ทุกท่านเห็นมีขบวนรถบุพชาตินะคะ วันนี้วันเดียวนะคะ ถ้ามาพรุ่งนี้ไม่มีขบวนรถแล้ว แต่ว่าทุกท่านสามารถไปรับชมนะคะ รูปขบวนต่างๆนะคะ ที่หน้าบริเวณสวนสาธารณะหนองบกหาดได้ หลังจากที่เดินกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จะนำรถขบวนไปจอดไว้ที่นั่นไปถ่ายรูปกันได้เลยค่ะ ไปได้เลยครับเพราะว่าเขาจะมีอยู่ถึงวันที่ ใช่ค่ะพี่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีบางส่วนที่ยังมีการแสดงตามสวนสาธารณะต่างๆ ที่มีการประดับตกแต่งเรื่องของงานดอกไม้ตลอดทั้งเดือน ถูกต้อง นะครับ ค่ะ อันนี้ทุกท่านสะดวกวันไหนสามารถไปวันนั้นได้เลยนะคะ อันนี้การแสดงชุดแรกนะครับกับการร่วมกันของหลายโรงเรียนนะครับ สวยงามมากเลยนี่เพิ่งชุดแรกอยู่นะคะพี่เอจ ค่ะ ริง ที่ ๆยังมี ทุกท่าน อีกห เห็ ลาน ก อยู่ หลาย ณ ข ขณะ บวน นี้นะ ของ คะ การแสดงที่เป็นวงโย ริ้ว ธ ข วา บ ทิต วน นะคะ จากทาง รว ด้าม น กัน ของ กว่า9ขบวนด้วย ว กั ง น โยธวา นะคะ ทิตโรงเรียนวัฒโนไทยพา ถัด ยัพ มา นะ ค่ะ คะ พี่เอหลังจาก และถัด นะคะ ทางด้าน ว ของ งโยธวาทิตได้ทำการแสดงไปเรียบร้อยแล้ว จะเป็นขบวนของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ น้องเข้าขิงต้องค่อยๆสำรวจดูนะฮะว่าขบวนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ว้าว Amazing เชียงใหม่อยู่นะคะ ความสวยงาม ความสวยงามนะคะ แล้วก็ความหล่อเหลานะ ถู ฮะ กต้อง ของขบวนชุดนี้ แล้ว จะ ก็ เป็น การแต่งกายนี่คืออลังการมากนะคะ ใช่ พี่เอ เป็นออกมาในแนวดูสิฮะ โอ้โห โอ้มีการตกแต่งนะคะ ดอกไม้ มีความเป็นแฟ ต่ง น ๆ ซีอยู่นิด ถูกต้องค่ะ นะฮะ ดอกไม้ต่างๆ อยู่บนเสื้อผ้านะคะ หรือบนผมนะคะของผู้ร่วมเดินขบวนนะคะ อันนี้เป็นรถขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งได้จัดทำรถขบวนบุพชาติภายใต้แนวคิดบุพาราชินีต้องเกิดฟ้า ล้ำเลอข้ามนครพิงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และประสบนิกรทุกหมู่เหล่าน้อมลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ด้วยความอาลัยที่ปกแผ่ทั่วแผ่นดินในการเสด็จสู่สวรรคาลัยในครั้งนี้ สมเด็จแม่ของแผ่นดินทรงเป็นพระแม่แก้วที่ขวัญแห่งปวงชนชาวไทยทรงลึกซึ้งเก่งจด โอ้นางสาวเชียงใหม่ค่ะพี่เอ ๆ เป็นขบวนรถของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ความสวยงามของนางสาวเชียงใหม่กับการประกวดในครั้งที่ผ่านมา ถูกต้องค่ะ โอ้เรียกว่ามีทั้งเรียกได้ว่าเนี่ยฮะน้องเข้าขิง ว้าว ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเห็นถึงความนะนอกจากความสวยงามแล้วมีความหล่อเหลามาในตัวพร้อม ด้วยนะ นะคะ ฮะ มีทั้งเทพธิดาเทพบุตรนะคะ อ่า แล้วก็แต่ละท่านนี่น่าจะมีตำแหน่งนะคะ ครับ ที่หลังจากการประกวดต่างๆ น่าจะมีตำแหน่งด้วย เสื้อผ้าหนะผมสวยงามจัดเต็มค่ะ ตอนนี้พี่น้องประชาชนนี่ยกกล้องถือมาถ่ายรูปกันไม่หวั่นไม่ไหวเลย ครับ อย่าเพิ่งรีบแบตหมดนะคะทุกท่าน เพราะว่ายังมีรวมกันอีก 23 ขบวนด้วยกัน มีการแสดงด้วยนะคะ เป็นตามสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่และเป็นสัตว์ประจำชาติทรงเรื่องด้วยหน้าด้วยนิแห่งความเป็นเลิศของ จากภาพที่ท่านชมอยู่ตอนนี้เนี่ยเห็นเหมือนจะมีแสงแดดเข้ามานะครับ ไม่ได้ร้อนนะฮะเป็นแดดอุ่นๆสบายๆอากาศยังเย็นสบายอยู่นะครับ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ฝุ่น PM 2.5 ยังไม่มี ยังค่ะพี่ ฉะนั้นการมาเดินเที่ยวชมงานไม้ดอกไม้ประดับในครั้งนี้ ยังคงเดินได้เต็มที่สบายใจนะครับสดชื่นเลยครับและอากาศยังคงเย็นสบายในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ นะครับ และหลังจากขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่แล้วจะเป็นขบวนของรถกองประกวดนางสาวเชียงใหม่นะคะพี่เอ
ซึ่งจริงๆในครั้งนี้นี่ต้องบอกว่ามีทั้งขบวนที่ร่วมประกวดและขบวนที่เข้าร่วมเฉยๆนะคะพี่เอไม่ได้มีการประกวดก็มีด้วยซึ่งบางขบวนก็จะมีการแสดงด้วยนะคะ สวยงามมากฮะบรรยากาศเช้าวันนี้นอกจากจะอบอุ่นไปด้วยความงามของดอกไม้หนุ่มหล่อสาวสวยก็สร้างสีสันในขบวนได้อย่างดีมากๆกับขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ขบวนแรกก่อนนะครับ ไม่แน่ใจขบวนนี้มีการแสดงไหมนะคะ อันนี้มีความเป็นแฟนซีพอสมควรทีเดียวนะฮะ ใช่ค่แต่ว่าก็ยังมีการเขาเรียกว่าการตกแต่งเครื่องประดับต่างๆเนี่ยยังมีกลิ่นอายของความเป็นล้านนาอยู่นะคะพี่เอ น่าจะเป็นการแสดงนะครับ าจมีการแสดงค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ต้อนรับผู้บรรยายอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณปอเปี๊ยะนะฮะแนะนำตัวนิดนึงครับ สวัสดีค่ะปอปัตตนียพรเรืองกิติชัยนะคะจากสวทเชียงใหม่ค่ะ ครับเราจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาพูดคุยบรรยายบรรยากาศของงานไม้ดอกไม้ประดับด้วยกันนะครับน้องปอครับ ซึ่งวันนี้ก็บรรยากาศแบบไทยศูนย์เมืองศูนย์ไทยกันไปนะฮะ เราก็ต้นยินดีต้อนรับนะเจ้ากับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่มาจากภาคเหนือ รวมถึงภาคกลางตัวนะเจ้า เดี๋ยวช่วงนี้ชมบรรยากาศของการแสดงกันก่อนนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงในชุดสวงสวรรค์บุปผาวิจิตรมนตรามหาเสน่ห์นครพิมพ์ค่ะ 经过的这辆车 ครับ 就是 เมื่อกี้ก็เป็นการแสดงของขบวนแรกขบวนของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีทักทายเข้ามาครับน้องปอครับ เปิ้ลบอกว่างดงามแต่นะเจ้าเชียงใหม่เมืองบ้านเฮา
คนงาม รถขบวนขององค์การบริหาร สวยงามทุกขบวนนะครับ ถามว่าอันนี้ถนนแยกอะไรหรือ อันนี้เรียกว่าถนนตรงจุดนี้เขาเรียกว่าสะพานนวรัตน์นะครับสะพานนวรัตน์หน้าจวนผู้ว่านะครับที่จะเป็นเส้นทางเข้าไปถนนท่าแพนะครับไปจนถึงข่วงประตูท่าแพที่จะเป็นเส้นทางของขบวนเดินผ่านนะครับ ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีหลากหลายอีเวนต์หลายกิจกรรมนะคะซึ่งไฮไลท์วันนี้ของเราก็คือเรื่องของการจัดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับนะคะซึ่งก็มีขบวนบุพชาติที่งดงามนะคะตระการตาแล้วก็มีหลากหลายท่านเลยที่กำลังรอคอยชมขบวนภาพที่สวยงามนะคะรวมถึงสามารถที่จะไปเที่ยวกันได้นะคะที่ทางสวนสาธารณะหนองบกหากนะคะมีถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์กันด้วยค่ะครับถามว่าตอนนี้ขบวนถึงไหนแล้วยังเป็นขบวนแรกๆอยู่เลยนะครับเพิ่งเริ่มต้นนะฮะซึ่งวันนี้การไลฟ์ของเราเนี่ยทั้งภาคีเครือข่ายแล้วก็ทั้ง3หน่วยงานนะครับทั้ง CM108 เชียงใหม่สวทเชียงใหม่ PRD นะครับและอสมทเชียงใหม่แล้วไลฟ์ไปด้วยกันนะครับก็เข้ามาชมแล้วก็แชร์บรรยากาศสวยงามกับงานไม้ดอกไม้ประดับไปด้วยกันได้นะครับและเชิญชวนเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะคนเมืองอู้เมืองได้ครับสบายมากเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งของก็เป็นขบวนของเขาจะว่าผู้พิการนะครับก็คือเป็นการให้พื้นที่เท่าเทียมกันนะครับในเรื่องของการจัดกิจกรรมทางสังคมนะครับเพราะทุกคนก็มีส่วนร่วมในการสร้างให้เมืองเชียงใหม่นั้นเป็นทั้งเมืองท่องเที่ยวนะครับเป็นเมืองของการเท่าเทียมแล้วก็บรรยากาศของการส่งเสริมผู้คนในสังคมเท่าเทียมกันนะครับคือตอนนี้เราก็มีการเปิดกว้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุกเพศทุกวัย LGBTQ+ นะคะมีการเปิดกว้างแล้วทำกิจกรรมร่วมกันสร้างกันมีส่วนร่วมในสังคมให้มากขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยครับฉะนั้นขบวนของงานไม้ดอกไม้ประดับก็จะเห็นความหลากหลายในขบวนต่างๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันและเข้ามาชมมาพูดคุยกันได้นะครับหรือการส่งเสริมบรรยากาศการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ช่วงต้นปีโดยเฉพาะวันนี้วันวาเลนไทน์ให้น้องปอฉะนั้นวาเลนไทน์นี่วันแห่งความรักพร้อมกับดอกไม้งามๆใช่ค่ะตอนนี้มีท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะบอกว่าตอนนี้ขบวนถึงไหนแล้วค่ะครับเพิ่งเริ่มต้นครับกำลังตั้งเกากับสักกรรมนี่บ่ได้กำลังตั้งเกาก็คือกำลังเริ่มต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะทยอยนะฮะเดินทางนะครับอันนี้ขบวนนางสาวในดวงใจของการประกวดเวทีงานฤดูหนาวเชียงใหม่ที่ผ่านมาไม่นานนี่เองสวยสดงดงามนะคะเพราะว่าเรามีการประกวดหลากหลายประเภทด้วยกันนะคะทั้งประกวดสาวงามประกวดนางงามที่เป็นเกี่ยวกับมิตรภาพนะคะแล้วก็มีการจัดการประกวดมากมายเลยในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับด้วยอย่างเช่นการจัดสวนนะคะหรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพค่ะตอนนี้เป็นของกองประกวดนางสาวเชียงใหม่นะคะเห็นภาพตอนนี้นะครับนะฮะเป็นภาพสวยๆงามๆนะครับก็จะมีการประกวดอยู่ก็คือจริงๆต้องใช้อย่างนี้ครับว่าเรามีการประกวดทั้งนางสาวแท้นะครับแล้วก็นางสาวในดวงใจใช้คำว่าเมื่อก่อนใช้คำว่านางฟ้าจำแรงใช่ไหมฮะก็คือนางสาวในดวงใจในตอนหลังๆมาเนี่ยก็จะมีความหลากหลายและความเท่าเทียมในความสามารถของแต่ละคนและนี่ก็คือสีสันของการประกวดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งเธอเหล่านี้นะครับแต่ละนางเนี่ยสร้างสีสันรอยยิ้มและเสียงหัวเราะผู้ชมเป็นอย่างมากนะครับนอกจากความงามจากภายนอกแล้วเนี่ยก็มีความสามารถเยอะมากแต่ละคนก็จะดึงศักยภาพของตัวเองออกมานะคะเพราะว่ามีพรสวรรค์แตกต่างกันแล้วก็เราก็ส่งเสริมในเรื่องของการมีส่วนร่วมด้วยที่จะมีการประกวดนะคะไม่ว่าจะเป็นประกวดธิดาดวงดีก็มีที่ผ่านมามีธิดาดวงดีด้วยเหรอฮะเขาถูกหวยเหรอครับยังไงฮะธิดามากับดวงอ๋อมากับดวงอ๋อก็คืออาจจะเป็นคนที่มีดวงดีนะฮะคือเชียงใหม่เราก็จะมีกิจกรรมอะไรที่เป็นสีสันเพิ่มเติมมากขึ้นจากไอเดียใหม่ๆของคนรุ่นใหม่ด้วยค่ะเพราะว่ารวมเป็นมรดกโลกด้วยนะคะงานอีเวนต์กิจกรรมกันเยอะแยะมากมายตามแต่สไตล์ที่เราจะชอบกันไม่ว่าจะเป็นทางศิลปะวัฒนธรรมนะคะเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นการท่องเที่ยวนะคะตอนนี้ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็มาแรงด้วยใช่ครับเพราะว่าเชียงใหม่นอกจากจะเป็นเขาเรียกว่าลองสเตย์ของผู้ที่มาจากต่างประเทศที่มาใช้ชีวิตบ้านปลายชีวิตนะครับหรือผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณเนี่ยก็จะมักจะมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กันเยอะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพเรื่องของการรักษาพยาบาลหรือว่าการเดินทางเนี่ยสำคัญมากฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆตอนนี้ทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับนอกจากจะมีกิจกรรมทั้งเรื่องของเฟสติวัลการแสดงต่างๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามี
ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเนี่ยก็มาร่วมงานตอนนี้เป็นการแสดงของผู้พิการนะครับที่เราได้เห็นความสามารถของแต่ละคนนะฮะใช่ไหมผมกำลังดูว่าใช่ไหมเนี่ยThree, two, everything you did will be exactly what you will be, right? Turn down for what? ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงวิวแชร์แดนซ์จากโรงเรียนศรีสังวรรณเชียงใหม่นี่คือการแสดง จบไปแล้วนะครับนี่คือการแสดงวิวแชร์แดนซ์นะครับคือมีความรู้สึกเหมือนกับเขาเต้นเหมือนบีบอยบีบอยอย่างนั้นเลยนะถึงแม้ว่าร่างกายอาจจะไม่ครบเหมือนคนอื่นเขาแต่เขาก็มีความสามารถที่สามารถทำการแสดงได้เห็นคนอื่นเขาเต้นได้เราก็เต้นได้ ใช่ นะค ค่ะ รับ ว่าศักยภาพของแต่ละคนบอกแล้วเท่าเทียมกันนะคะ สังคมเปิดกว้างให้ทุกท่านเนี่ยได้มีการนำความสามารถพิเศษเข้ามาต่อยอดนะคะ หลากหลายเครือข่ายด้วยที่ตอนนี้เนี่ยจะมีการแสดงแล้วก็เปิดกว้างให้มีโอกาสนะคะที่จะมาแสดงศักยภาพค่ะ ซึ่งสวยสดงดงามมากแต่ละการแสดงของวันนี้นะคะ ครับ
ก็ต้องบอกว่าการแสดงยังมีอีกเยอะมากเลยครับเพิ่งจะเป็นขบวนแรกๆของกิจกรรมงานไม้ดอกไม้ประดับอยู่นะครับ มีคุณผู้ฟังเขาถามมาว่า what is this โอ้แหมอธิบายเป็นภาษาอังกฤษก็ลำบากใจเหมือนกันนะฮะก็คือ this is Chiang Mai Flower and Ornamental Plant Exhibition นะครับ49นะครับ in เชียงใหม่ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มต้นขบวนอยู่เลยนะคะทั้งหมดเนี่ยขบวนมี23ขบวนด้วยกันค่ะครับอันนี้ก็เป็นขบวนของทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับซึ่งรถขบวนแห่ไม้ดอกไม้ประดับที่มีการออกแบบอย่างวิจิตรการตาและเต็มไปด้วยองค์ประกอบทางวัฒนธรรมล้านนาและเป็นรถของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับหรือหน่วยงานที่เข้าร่วมในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับในครั้งนี้นะครับก็มีความสำคัญอยู่ครับน้องปอครับค่ะซึ่งก็จะเป็นในส่วนของการที่ได้สร้างสรรค์นะคะโดยที่ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของหนูน้อยด้วยหนูน้อยเข้ามาประกวดนะคะครับหนูน้อยที่ได้แสดงความสามารถแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยหนูน้อยนพมาศไหมฮะไม่ใช่นพมาศสิถ้าเป็นงานไม้ดอกนี่ถ้านพบุพชาตินะฮะถ้านพมาศอันนี้จะเป็นงานลอยกระทงไหมฮะบางทีก็จะไม่ยิงกางจ้องเฉยๆไม่ยิงกางจ้องช่วงสงกรานต์จะมีรถถีบมาด้วยไม่ยิงปั่นรถถีบกางจ้องอันนี้เดินกางจ้องบ่ได้นะครับค่ะล้านนาเราเป็นเมืองล้านนาโอลี่ที่มีหลากหลายสไตล์นะคะตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องของการประยุกต์นะคะสมัยที่สามารถที่จะเข้ามานำเรื่องของการฟ้อนการแสดงนะคะมาประยุกต์ใช้ได้อันนี้ก็จะเป็นกำเมืองเพราะว่าขันดอกนั่นก็ฮะขบวนขันดอกนะครับก็จะมีเรื่องของความเชื่อของชาวล้านนานะครับในเรื่องของการนำทุบเทียนดอกไม้นะครับเพื่อเป็นขบวนเริ่มต้นทางที่เป็นมงคลกับชีวิตละกันนะครับเป็นสื่อถึงความเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณแล้วก็ความร่มเย็นของเมืองนะคะมีทั้งเครื่องจักสานมีบุษบกไม้ไผ่เครื่องสักการะล้านนาประกอบไปด้วยโครงสร้างยอดปราสาทแล้วก็บุษบกเทศบาลนครเชียงใหม่นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเครื่องสักการะแบบล้านนานะคะกรวยดอกไม้พานพุ่มดอกไม้ใช้ประกอบพิธีมงคลค่ะมีหางนาคด้วยนะคะด้านท้ายรถมีลวดลายกระหนกเนี่ยเป็นทรงโค้งงอนคล้ายกับหางนาคหรือว่าหางหงส์นะคะประดับไปด้วยสีทองค่ะขบวนนี้เป็นขบวนพานพุ่มที่เห็นอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสลุงขันดอกนะฮะแต่งชุดแบบล้านนาทางบ้านเรานะครับอันนี้ก็มีขบวนของทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็จะเป็นน่าจะมีการแสดงด้วยนะฮะเดี๋ยวสักครู่น่าจะมีการแสดงอยู่บอกว่ารถขบวนนี้นะคะเป็นการรวบรวมของสัญลักษณ์สำคัญของเมืองเชียงใหม่ศิลปะล้านนาค่ะทั้งเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมธรรมชาติความเชื่อนะคะมารวมกันไว้อย่างวิจิตรงดงามด้วยดอกไม้ซึ่งสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์หรือเป็นสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นขบวนของทางเทศบาลนครเชียงใหม่ครับที่จะมีด้านหน้านะครับช้างมีรูปช้างขนาดใหญ่ประดับเครื่องทรงอย่างงดงามนะครับช้างเผือกคู่บุญบารมีหรือสัญลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีพระธาตุดอยสุเทพจำลองนะครับอันนี้ก็มีการแสดงบริเวณหน้าเวทีนะครับซึ่งขบวนของทางเทศบาลนครเชียงใหม่เองเนี่ยนอกจากจะมีช้างที่เป็นรูปขนาดใหญ่ที่บอกไปแล้วนะครับก็จะมีรูปทรงคล้ายกับเจดีย์หรือพระธาตุของพระธาตุดอยสุเทพจำลองนะครับรวมถึงบุษบกทรงปราสาทอยู่ด้านหลังของช้างด้วยนะครับซึ่งเชื่อว่าความเชื่อของชาวเชียงใหม่เองชาวล้านนาเองเนี่ยก็มองถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ครับนาคและเทพธิดานะครับก็จะมีรูปของเทพธิดาตัวละครจากในวรรณคดีนะครับในท่าประนมมือไหว้อยู่ด้านหน้าของช้างนะครับภาพที่เห็นเมื่อสักครู่อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เห็นก็คือภาพของ3ล้อถีบนะฮะ
3 ล้อถีบขบวน3 ล้อถีบนี่สมัยก่อนนี่คือการคมนาคมของเมืองเชียงใหม่เราใช้บริการ3 ล้อถีบอยู่เป็นประจำเดี๋ยวนี้ก็เริ่มลดน้อยลงทันครับเมื่อก่อนทันใช้บริการครับไปกาดไปโรงเรียนสมัยก่อนนี่นั่ง3 ล้อถีบคือแบบสโลไลฟ์สโลไลฟ์นะครับตอนนี้ก็เป็นแนววินเทจไปแล้วเจ้าแล้วทำให้คนทางเหนือเนี่ยเวลาพูดคำเมืองพูดเหนือเนี่ยเขาจะพูดเชียงใหม่เนี่ยจะพูดช้าพูดเนิบนะฮะ3 ล้อซ้ายเข้าเลี้ยวซ้ายเจ้าอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะเข้าเลี้ยวซ้ายเนี่ย3 ล้อปั่นเลยซ้ายไปละเปิ้ลว่ากว่าจะโบกรถได้เปิ้ลก็เลยโค้งไปแล้วเลยโค้งไปแล้วอย่างนั้นนะฮะรถเลยโค้งไปแล้วนะครับอันนี้คือขบวนของทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็อย่างที่เห็นก็คือนะฮะภาพที่สวยงามนะครับมีเทพบุตรเทพธิดานะครับประนมมือไหว้ทั้งสองข้างของช้างซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์นะคะทางพระพุทธศาสนาด้วยเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะประดิษฐานอยู่บนแท่นหรือว่าบุษบกปากบานประดับประดาไปด้วยลวดลายกระหนกแล้วก็สีทองสื่อความเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณความร่มเย็นของเมืองค่ะมีทั้งเรื่องของการสักการะแบบล้านนามีทั้งการประดับไปด้วยหางนาคนะคะด้านท้ายรถที่มีลวดลายกระหนกทรงโค้งงอนด้วยค่ะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีขบวนของทางโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับซึ่งก็จะมีวงโยธวาทิตของทางโรงเรียนสันทรายวิทยาคมเนี่ยมาทำการแสดงด้วยเพียงแต่ว่าโอ้โหผมดูชุดแล้วธีมเข้ามาทางเด็กเอ๋ยเด็กดอย สวยน่ารักทีเดียวนะครับความสวยของการแต่งกายชุดแบบชนเผ่านะฮะชาวเขาของภาคเหนือเนี่ยก็มีการออกแบบดีไซน์มาได้อย่างร่วมสมัยและสวยงามอลังการจริงๆฮะน้องๆโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับเป็นการแต่งกายสไตล์ชาติพันธุ์ประยุกต์นะคะครับเพราะว่าที่เชียงใหม่ของเราเนี่ยชาติพันธุ์เนี่ยเป็นการที่ได้มีองค์ความรู้ต่างๆที่ตอนนี้เนี่ยมีทั้งม้งปากกยอมีลีซูมีอาคามีหลากหลายชนเผ่าเลยนะฮะไทยใหญ่นะครับคือผมดูจากชุดแบบนี้การออกแบบดีไซน์แบบนี้สามารถที่จะผมเชื่อว่าเดินแคทวอล์กเวทีระดับโลกได้เลยสบายๆเลยนะครับผมเชื่อว่าชาวต่างชาติที่เห็นชุดแบบนี้เขาก็ว้าวเลยแหละนะครับอลังการเลยนะฮะอันนี้เหมือนจะเป็นหมวกอาขานะคะที่ประยุกต์ใช้กับทางกระโปรงเป็นม้งค่ะประยุกต์ไปด้วยกันเลยมาแล้วครับนี่คือวงโยธวาทิตของโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือการแสดงบริเวณสะพานนวรัตน์นะครับสะพานข้ามแม่น้ำปิงสายสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองปกติแล้วเราจะเห็นลีดเดอร์นะครับที่เขาควงกระทาใช่ไหมฮะอันนี้ลีดเดอร์เขาควงปืนมาเลยนะครับประหนึ่งดั่งเป็นนายพรานที่จะไปล่าสัตว์ในป่าในรูปแบบนั้นแหละครับเป็นธิดาล่าสัตว์นะคะครับตอนนี้ขบวนกำลังมาถึงบริเวณหน้าเวทีแล้วครับ小朋友就是总共90个人参加这个乐队。นี่นะใกล้ไม่เลยครับตอนนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะเป็นการแสดงของน้องๆโรงเรียนสันทรายวิทยาคมครับวงโยธวาทิตนะครับตอนนี้ก็กำลังอยู่บริเวณหน้าเวทีนะครับเชิญทุกท่านรับชมโชว์จากวงโยธวาทิตโรงเรียนสันทรายวิทยาคมค่ะ
และนี่คือการแสดงของน้องร้องวงโยธวาทิตนะครับโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับก็มีคุณผู้ฟังถามเข้ามาว่าตอนนี้ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดปิดการจราจรหรือยังนะครับน้องปอปิดหรือยังครับน้องปอยังค่ะยังสามารถมาได้นะคะแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยอาจจะมีการปิดอยู่ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดนะครับแต่ว่าตรงบริเวณที่จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ตรงทางโค้งนะคะตอนนี้ทำการปิดแล้วแต่ว่าเราจะสามารถมาทางวัฒโนไทยพยัพได้นะคะหรือว่าทางเส้นโรงพยาบาลสวนปรุงเนี่ยยังมาได้อยู่แต่เส้นตรงหัวโค้งนั่นค่ะปิดแล้วนะคะเพราะว่าจะมีเรื่องของการประกวดจัดสวนนะคะปิดตรงยูเทิร์นนะฮะค่ะตรงยูเทิร์นวัฒโนปิดตรงนั้นค่ะใช่ค่ะก็บางส่วนผ่านได้ก็จะมีเลนให้สามารถวิ่งผ่านได้นะครับมีคุณผู้ฟังส่งข้อความเข้ามา This school is good โอเค thank you you enjoy โอเคแล้วก็บอกว่าขบวนถึงไหนแล้วนะฮะเพิ่งเริ่มขบวนได้สัก 4-5 ขบวนนะครับกำลังเข้าสู่ถนนท่าแพนะครับกับการถ่ายทอดความสวยงามในเช้าวันนี้กับงานไม้ดอกไม้ประดับนะครับอยู่บ้านก็จะรับชมความสวยงามเหมือนไปอยู่ในงานนะครับเขาบอกติดขอบถนนเลยเหมือนอยู่ที่บ้านดูเหมือนอยู่ติดขอบถนนนะฮะเขาบอกอย่างงี้ค่ะท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์มากันได้ค่ะส่วนเรื่องของการจัดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับนะคะอยู่ที่บริเวณสวนบวกหาดเนี่ยก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่มีไฮไลท์ที่น่าสนใจมีทั้งการแสดงดอกไม้กว่า 170,000 ต้นนะคะ52 สายพันธุ์มีโซนหลักๆเลยก็คือมีนิทรรศการถ่ายทอดพระราชกรณียกิจด้านผืนป่าแหล่งน้ำนะคะครับขบวนต่อไปอันนี้เป็นขบวนที่5ที่6แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเป็นขบวนของรถคุ้มขอพรอ่านพรโมเดลสตูดิโอเนี่ยฮะนะครับอันนี้ก็จะแน่ๆว่าเป็นโมเดลทั้งหลายคือในแบบนางแบบสวยงามใช่นะครับเป็นการรวมกลุ่มนะคะคนหน้าตาดีที่จะเขาเรียกว่าเป็นโมเดลลิ่งด้วยนะคะเป็นสตูดิโอที่ถ่ายงานด้วยนะคะจัดงานอีเวนต์ต่างๆการประกวดค่ะในแบบนางแบบสวยๆน่ารักทั้งหลายนะฮะทั้งตัวเล็กตัวน้อยก็มากันครบเลยนะครับที่มาร่วมในขบวนครั้งนี้นะครับเป็นสีสันซึ่งภายใต้แนวคิดของขบวนนี้ครับบุปผาราชินีก้องเกิดฟ้าล้ำเลือค่านครพิงค์นะครับในธีม Must Be an Angel and Paradise นะครับส่งพระพันปีหลวงสู่สวงสวรรค์ของแม่ขบวนรถบุพชาติแห่งคุ้มขอพรนะครับเคลื่อนอย่างสง่างามครับดุจดังแดนดินแห่งพื้นบุปผาเปล่งประกายความศรัทธาและความรักอันบริสุทธิ์ท่ามกลางหมู่มวลดอกไม้สีขาวสีม่วงและฟ้าพาสเทลที่บานสะพรั่งในสวนสวรรค์บนฟากฟ้าครับเขาบอกว่าทุกกลีบของดอกถักทอเรื่องราวแห่งความดีความเมตตาและพระคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของแม่ของแผ่นดินนะครับผู้เป็นดั่งแสงนำทางชีวิตครับน้องปอครับค่ะซึ่งในภาพรวมนะคะรถขบวนถูกออกแบบให้เปิดโลกในแบบสวนยุโรปสง่างามเผยให้เห็นความอ่อนโยนความยิ่งใหญ่ในเวลาเดียวกันนะคะลวดลายดอกไม้เรียงเป็นชั้นแบบเป็นคลื่นบุปผาโอบล้อมองค์ประกอบหลักที่เปรียบเสมือนบุปผาราชินีผู้ทรงคุณค่าล้ำเลอค่าแห่งนครพิงค์เชียงใหม่นะคะซึ่งเป็นแผ่นดินแห่งวัฒนธรรมความกตัญญูความศรัทธาแล้วก็มีสีขาวด้วยซึ่งสื่อถึงความบริสุทธิ์ของหัวใจแม่สีม่วงสื่อถึงศักดิ์ศรีความสงบแล้วก็ความสูงแห่งจิตวิญญาณด้วยนะคะมีสีต่างๆที่มีความหลากหลายด้วยกันค่ะรวมถึงเป็นเรื่องของการเปิดกว้างนะคะรับดวงวิญญาณของแม่ขึ้นสู่สวรรค์อย่างอ่อนโยนบริสุทธิ์และเปลี่ยนไปด้วยความรักความสงบเย็นการพักพิงอย่างนิรันดร์ซึ่งทุกเฉดสีเนี่ยก็จะมีการประสานกันอย่างประณีตนะคะรวมบทเพลงแห่งสวรรค์ที่บรรเลงเพื่อส่งพระพันปีผู้เป็นดั่งร่มโพร่มไทรของประสบนิกรชาวไทยค่ะที่เห็นในภาพตอนนี้นะครับก็เป็นขบวนรถโบราณคลาสสิกนะครับแล้วก็ขบวนของนายแบบนางแบบสวยๆนะครับของทางคุ้มขอพรแอนด์พอโมเดลสตูดิโอนะครับร่วมกับไซมอนภูเก็ตคาบาเล่นะครับ
ซึ่งก็ความสวยงามในครั้งนี้ก็เรารวมความหลากหลายของงานไม้ดอกไม้ประดับที่เรียกได้ว่าทุกปีเนี่ยก็จะมีสีสันเพิ่มเติมมากขึ้นทุกๆปีครับ ค่ะอย่างที่บอกไว้นะคะว่ามีการแสดงที่ผสมผสานกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าตนน้อยๆความสวยงามนะคะของคาบาเร่โชว์แล้วก็มีเส้นสายทางดอกไม้ทอดยาวขึ้นสู่ท้องฟ้าค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแสดงนะคะ
และขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับโชว์ที่สวยส แส ด ด งด ง งาม ความสวยงามนะครับแข็งแรงมากนะฮะจากขบวนรถคุ้มขอพรแอนพรโมเดลสตูดิโอนะครับก็คือเป็นความร่วมมือของคุ้มขอพรแอนพรโมเดลสตูดิโอร่วมกับไซมอนภูเก็ตคาบาเล่นะครับ สวยสดงดงามมากเลยนะคะผสมผสานได้อย่างลงตัวค่ะ นะฮะแล้วก็มีน้องๆมาร่วมแสดงกันน่ารักทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นขบวนที่ 6 แล้วมั้งฮะนะครับของขบวนรถบุพชาติครั้งนี้นะครับในงานไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ 49 จังหวัดเชียงใหม่นะครับต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนกับเราในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น The Black Yard มหิดลครับ The Black Yard มหิดลโดยออนสรินเปิดบ้านใหม่ House Wearing Party นะครับต้อนรับเพื่อนบ้านเล่นม้าหมุนฟรีนะครับพร้อมกิจกรรมและโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายนะครับ 14-15 กุมภาพันธ์นี้แล้วพบกันที่ The Black Yard มหิดลนะครับขอบคุณเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์นะครับเซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตโรบินสันวานิมานนะครับลิมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตครับค่ะขอบคุณ Joy Beauty Dream ศูนย์รวมอุปกรณ์เสริมสวยครบวงจรราคาปลีกส่งครบจบที่เดียวร้านตั้งอยู่คูเมืองด้านในประตูช้างเผือกเปิดทุกวันนะคะ 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาขอบคุณทางด้าน N Idea Event Organizer เบื้องหลังความสนุกของงานอีเวนต์หลายงานทั่วประเทศเติมเต็มทุกไอเดียขอบคุณทางสยามทีวีไวท์เฮาส์เชียงใหม่นะคะ CNX Printing บริษัทที่เป็นบรรจุภัณฑ์เพื่อชาวเชียงใหม่ PEA ครอบคลุมทั่วไทยชาร์จพลังใจมั่นใจทุกเส้นทางนะคะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โรงเรียนแพทย์ในดวงใจโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่นะคะที่จะเป็นการให้แทนความรักความใส่ใจขอบคุณทางด้านสวนสัตว์เชียงใหม่ด้วยค่ะและทางโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลค่ะครับขอบคุณไปยัง Joy Beauty Dream นะครับรวมถึง N Idea Event Organizer สยามทีวีเชียงใหม่ด้วยนะครับไวท์เฮาส์เชียงใหม่ด้วยเช่นกันนะฮะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังอีเดนคลินิกด้วยนะฮะอินดี้ทีม by มาดามหยกนะครับTAT Amazing Thailand Home Story Hostel เชียงใหม่ครับ North Green Hub วีรพานิชนะครับโรงพยาบาลสัตว์ NJ แตะพี่หมอครับและร้านลาบเมืองป้าวด้วยเช่นกันครับค่ะขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมการสนับสนุนนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่ได้รวบรวมนะคะทุกงานทุกสินค้างานอีเวนต์แล้วก็แทนความรักด้วยค่ะทุกท่านจะได้รับชมความหลากหลายนี้ไปพร้อมๆกันกับห้องเสื้อแฟนตาซีเชียงใหม่ค่ะ Ladies and gentlemen, the next processions that will pass to the main street here will be the procession of fantasy costume organizations that they would like to present the beauties of the flowers with the colorful เดี๋ยวครั้งต่อไปให้พูดเฉพาะแค่ตัวแบรนด์อย่างเดียว They believe that เดี๋ยว that present the beauties and also present the peaceful of the nature. So we can see many, if you can see a lot of butterfly in some ways, mean that that place have a very peaceful. And in a few minutes, they will present everyone. ขบวนนี้เป็นขบวนที่ 5 ครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะฮะขบวนต่อไปจะเป็นขบวนรถห้องเสื้อแฟนตาซีเชียงใหม่ใช่ไหมครับสำหรับช่วงนี้นะคะขอเสียงปรบมือและเชิญรับชมการแสดงจากห้องเสื้อแฟนตาซีเชียงใหม่ค่ะ
อเสียงปรบมือให้กับการแสดงนะคะ ค่ะก็สวยสดงดงามอลังการนะคะ จบลงไปแล้วนะคะกับห้องเสื้อแฟนตาซีค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับของคุณอ้อมด้วยนะคะ คุณอ้อมอสมทค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันธารินีทีคพรนะคะดีเจอ้อมค่ะอสมทเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวรับไม้ต่อนะคะจากพี่เอวสุรมนะคะ ค่ะ จะบรรยายต่อนะคะสำหรับขบวนรถบุพชาติค่ะในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 49 นะคะก็จัดต่อเนื่องมาหลายปี 49 ปีแล้ว 49 ปีดิฉันก็โตมากับงานไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยแหละค่ะนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ก็หลายคนตื่นแต่เช้ามืดนะคะน้องปอตื่นเช้าไหมคะวันนี้ วันนี้ตื่นตี 4 ค่ะ พอๆกันนะคะ แต่ว่าคนที่นั่งขบวนคนที่จัดเตรียมขบวนนะคะปีนี้เนี่ยก็คงจะต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะรถขบวนแห่เนี่ยเมื่อเช้าตอนเดินทางมานะคะในเส้นทางที่ขบวนจอดอยู่นะคะเขามาจอดกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ค่ะ นะคะเตรียมพร้อมสำหรับเช้าวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยพิธีเปิดหลายท่านก็คงจะได้เห็นความอลังการสวยสดงดงามนะคะของขบวนแห่นะคะที่เปิดไปเมื่อเช้านี้นะคะแล้วก็ต่อเนื่องกันไปนะคะนี่เป็นขบวนจากห้องเสื้อแฟนตาซีนะคะหลังจากที่โชว์ไปแล้วนะคะในชื่อรถบุพชาตินะคะจากห้องเสื้อแฟนตาซีเชียงใหม่วิมานบุพชาติแฟนตาซีสีสันน้อมเกล้าอภิวันสดุดีราชินีแก้วซึ่งขบวนรถคันนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างสรรค์ศิลปะบนขบวนรถค่ะที่ล้อมรวมความจงรักภักดีเข้ากับความหลากหลายของความเป็นมนุษย์นะคะก็มีการหยิบยกงานปักดอกไม้ในสไตล์แฟนตาซีและคอนเทมพอรารีนะคะเพื่อสื่อสารนะคะว่าภายใต้ร่มพระบารมีของสมเด็จพระพันปีหลวงทุกชีวิตนั้นเปรียบเสมือนดอกไม้และผีเสื้อที่มีสีสันแตกต่างกันนะคะซึ่งก็มีน้องๆนะคะ จะมีวงโยธวาทิตนะคะ ค่ะ ค่ะของโรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวจะได้มีการแสดง ต่อ แล้ว เนื่ ก็ อง ต่อเนื่องเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่ามีทั้งการแสดงมีทั้งขบวนค่ะ จับเวลานะคะ โดยทุกขบวนจะมีเวลา 5 นาทีค่ะ นะคะวันนี้ก็จะมีวงโยธวาทิตนะคะ9วงโยธด้วยกันนะคะสลับกันไปกับขบวนแห่ขบวนรถบุพชาตินะคะในวันนี้ค่ะ For each show. สวยสดงดงามนะคะ แต่ละรถขบวนนะคะ แล้วก็มีการสื่อสารถึงความเป็นล้านนานะคะ รวมถึงมีการประยุกต์ใช้ มีการทำให้เกิดความมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็แสดงศักยภาพของแต่ละหน่วยงานด้วย ทุกภาคส่วนนะคะ ค่ะ ไม่ว่าอาจจะเป็นเด็กนะคะเยาวชนโรงเรียนสถานศึกษาผู้พิการนะคะที่เปิดโอกาสให้นะคะจากเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นการแสดงของน้องๆโรงเรียนสังวาลเชียงใหม่นะคะหรือว่าในกลุ่มความหลากหลายทางเพศเราก็เปิดกว้างนะคะกลุ่มของ LGBTQ นะคะ วงโยธวาทิตค่ะจากโรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่นะคะก็จะมีความเท่แตกต่างกันไป ใช่ค่ะ ของแต่ละวงโยของแต่ละโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีความหลากหลาย มีเสื้อดอกลายดอกนะคะ แล้วก็การแสดงเป็นธงนะคะ เชิญรับชมการแสดงค่ะ ชมการแสดงกันก่อนเลยนะคะบริเวณหน้าประดับพิธีนะคะก็บริเวณหน้าชมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในตอนนี้นะคะ ข
บวนนะคะแล้วก็โบกธง ค่ะ หลากหลายสีสันด้วยค่ะ ค่ะ เด็กๆของเราก็เก่งนะคะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องดนตรีเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นเป็นของโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมด้วยเหมือนกัน ใช่ค่ะ ก็คือหลายๆโรงเรียนวันนี้นะคะก็เข้ามามีส่วนร่วมนะคะในกิจกรรมสำคัญอีกหนึ่งงานนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะน่ารักสดใส ค่ะซึ่งนอกจากขบวนแห่บุพชาติความวิจิตรการตาแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะไปชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมได้นะคะ มีเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับ สัมผัสความร่มรื่น จุดถ่ายภาพเช็คอินยอดฮิตนะคะ ค่ะ มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปพันไม้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าทำมือหรือว่าพันไม้ดอกที่ราคาย่อมเยาด้วย รวมถึงการแสดงวงดนตรีประสานเสียงนะคะดื่มด่ำกับบรรยากาศดนตรีบรรเลงสดที่หลากหลายโซนนะคะ มี ค่ะ ทั้งบริเวณขวงประตูท่าแพก็มีนะคะ แล้วก็มีการประกวดเกิดขึ้นหลายอย่างนะคะวาดภาพระบายสี การประกวดภาพถ่าย แนวคิดเสน่ห์ไม้ ดอกไม้ประดับ งามวิถีเมืองเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะมาท่องเที่ยวกันด้วย ค่ะก็เชิญชวนนะคะทั้งคนเชียงใหม่นะคะประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ใครที่มีฝีไม้ลายมือวาดภาพหรือว่าถ่ายภาพเองก็ตามนะอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะแบ่งๆกันชมนำไปประกวดได้นะคะ ค่ะ ซึ่งก็มีการเปิดรับสมัครการประกวดด้วยนะคะวันนี้ แล้วก็จุดที่เราจะสามารถไปเช็คอินไปถ่ายภาพอย่างที่น้องปอบอกนะคะ ที่สวนสาธารณะหนองบกหาดนะคะเมื่อวานนี้วันแรกนี่คนเยอะมาก การจราจรเนี่ยโอ้ ก็ โห คนสนใจมากนะคะ โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ใช่ ค่ะ นะคะ ไปเช็คอินกันได้ด้วยนะคะ 13-15 กุมภาพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นที่สวนสาธารณะหนองบกหาดนะคะ บริเวณลานอเนกประสงค์ขวงประตูท่าแพและในขณะนี้เราก็ชมขบวนนะคะ เป็นรถบุพชาติที่มีการประกวดกันด้วยค่ะ ค่ะนะคะก็การประกวดนั้นก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะคะ ค่ะ ทั้งเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนะคะความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็เรื่องของความเป็นล้านนาของเรามีความผสมผสานกันนะคะซึ่งขบวนต่อไปนะคะก็จะเป็นขบวนจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์นั่นเองนะคะถ้าพูดถึงอุทยานหลวงราชพฤกษ์แน่นอนว่าหลายคนก็ต้องคิดถึงต้นไม้ดอกไม้พื้นที่ต่างๆ ที่ปลูกต้นไม้สวยงามอลังการ ค่ะ ปีนี้ก็ได้ส่งเข้าขบวนด้วยเช่นเดียวกันนะคะรถบุพชาติ บุพางามพระบารมีศรีราชพฤกษ์คู่แผ่นดินนะคะซึ่งความหมายนะคะวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากเราจะได้เห็นความสวยความงามของสาวงาม ชุดก็งามคนก็งาม สวย น้องปอ สวยงามทุกชุดเลยนะคะ นะคะมันอยู่ในสวนดอกไม้เนาะ ค่ะ นะคะเห็นแล้วก็สดชื่น แต่ว่าขบวนของรถบุพชาติอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด บุพผางามพระบารมีศรีราชพฤกษ์คู่แผ่นดินนำเสนออุทยานหลวงราชพฤกษ์ในฐานะสวนหลวง ที่สะท้อนพระบารมี และพระราชปณิธานในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผ่านการจัดแสดงพันไม้ ศิลปะวัฒนธรรม ร่วมสมัยนะคะ แล้วก็องค์ประกอบทางศิลป์สื่อความสง่างาม ความสมดุล ความร่มเย็นของแผ่นดิน สะท้อนบทบาทของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะที่เป็นพื้นที่ต้นแบบแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนมีความสวยงาม แล้วก็หลากหลายของพันไม้ รวมไปถึงด้านการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะที่จะมุ่งเป้าหมาย ปล่อยก๊าซเรือนกระจกศูนย์เป็น Net Zero นะคะภายในปี 2050 ด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของการจัดกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะพี่อ้อม ค่ะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะมากๆอีกแห่งหนึ่งสำหรับเชียงใหม่ของเรานะคะนี่ก็เป็นขบวนนะคะจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะร่มสีเขียวๆเห็นแล้วก็เรารู้สึกถึงการถ่ายทอดนะคะความเป็นธรรมชาตินะคะจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะเนี่ยค่ะก็จะได้เห็นน้องคูณนะคะนี่ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะตั้งแต่งานที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์เป็นเจ้าภาพนะคะในงานพันไม้ระดับโลกที่ผ่านมาเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะสำหรับน้องดอกคูณหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือดอกราชพฤกษ์ใช่ไหมคะ สามารถไปท่องเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะคะเพราะว่ากิจการงานอีเวนต์เนี่ยยิงยาวไปจนถึงปลายปีเลยนะคะสำหรับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ ค่ะนะคะก็เนี่ยค่ะเห็นดอกไม้ที่เขาตกแต่งมานะคะเห็นนกยูงนะคะ
ก็ถ่ายทอดความงดงามของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะในฐานะของแหล่งเรียนรู้ด้านพฤกษศาสตร์สิ่งแวดล้อมศิลปวัฒนธรรมเคลื่อนที่นะคะก็เป็นบรรยากาศแห่งความร่มเย็นนะคะความสมดุลของธรรมชาตินะคะตัวรถนะคะเมื่อสักครู่นี้จะใช้รถรางไฟฟ้านะคะเป็นฐานก็สื่อถึงแนวทางการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะก็คือลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงด้วยแล้วก็ขบวนต่อเนื่องนะคะจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็จะเป็นเชียงใหม่ในซาฟารีค่ะเป็นผืนป่าแห่งพระเมตตาบุปผาราชนีพระพันปีหลวงนะคะผู้ทรงเป็นดั่งไม้แห่งแผ่นดินผู้ทรงบ่มเพาะความรักความงดงามความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ธรรมชาติที่เป็นมรดกพฤกษาอันล้ำค่าสู่แผ่นดินนะคะซึ่งทางขบวนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติสะท้อนความเติบโตควบคู่กับผืนป่าหมู่มวลพฤกษานานาพันธุ์ฝูงสัตว์น้อยใหญ่นะคะก่อเกิดความสมดุลทางธรรมชาติด้วยค่ะเห็นแล้วก็สดชื่นนะคะใครอยากจะมาเที่ยวนะคะมาสัมผัสความงดงามทางธรรมชาตินะคะนอกเหนือจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะก็อยู่ใกล้กันเลยกับเชียงใหม่ในซาฟารีนะคะเดินทางมาเที่ยวต่อเนื่องกันได้เลยไปชมสวนเสร็จก็ไปเที่ยวตอนเย็นที่เชียงใหม่ในซาฟารีนะคะเชียงใหม่ในซาฟารีนะก็จะเปิดจริงๆแล้วเนี่ยเปิดตั้งแต่ช่วงกลางวันนะคะแล้วก็ไปชมสัตว์ช่วงกลางคืนได้นะคะส่วนจัดแสดงต่างๆนะคะก็มีให้ได้ชมกันโดยเฉพาะดาวเด่นก็คือน้องเอวาไปดูมาหรือยังคะดูมาแล้วค่ะโอ้ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเลยไปแต่ครั้งที่น้องยังไม่มาเลยนะคะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะก็มีแต่คนอยากจะไปถ่ายรูปกับน้องเอวาน้องน่ารักแสนรู้ใช่ไหมคะใช่ค่ะเป็นเสือโคร่งนะคะที่หน้าตาบ้องแบ๊วเห็นแล้วก็โอ้ยน่ารักนะคะไม่เป็นเสือนะแล้วดูเขาใจดีนะคะมีในคอมเมนต์ด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้ขบวนอยู่ตัดใดละเจ้าขบวนตอนที่เขาถ่ายทอดกันอยู่นี่เนาะเป็นแบบว่าผู้เมืองพ่องก็ได้เนาะขบวนที่เขาถ่ายอยู่ณขณะนี้ก็อยู่หัวสะพานนวรัตน์บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าแล้วก็เป็นขบวนที่8ที่9นะเจ้าแล้วก็วงขบวนที่จะเคลื่อนเข้ามาหน้าบริเวณประรำพิธีนี่ก็จะเป็นขบวนจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่นะเจ้าแล้วก็ขบวนก็จะไหลไปเรื่อยๆนะเจ้าตั้งแต่หัวสะพานนวรัตน์นะเจ้าไปจนถึงสวนสาธารณะหนองบวกหาดกันเลยนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะชมสองข้างทางได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะชมแบบชัดเจนนะเจ้าก็ชมได้ผ่านทางเพจของเรานะเจ้าอสมทเชียงใหม่เพจเชียงใหม่ CM108 แล้วก็สวทเชียงใหม่ PRD นะเจ้าที่เราก็จับมือกันร่วมมือกันนะเจ้าไลฟ์ไปพร้อมๆกัน3เพจเลยนะเจ้าพูดถึงว่างานอีเวนต์นะเจ้าที่หลากหลายงานดอกไม้งานแสดงศิลปะวัฒนธรรมงานโอท็อปนะเจ้างานของดีของเด่นเมืองเชียงใหม่รวมกันอยู่ที่นี่นะเจ้าเชียงใหม่ของเขาก็เป็น destination นะเจ้าจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยววิดีโอนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหลายเชื้อชาติเนาะที่เชียงใหม่พำนักระยะยาวก็มีนะเจ้าอันนี้เป็นขบวนนะเจ้าของโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเจ้าเปิ้ลก็จะมีสไตล์มีความคิดสร้างสรรค์ที่แตกต่างกันไปเทพบดินทร์นี่ก็ใครเป็นละออนเทพบดินทร์พ่อผมเนาะมีการผสมผสานระหว่างคนเมืองกับชาติพันธุ์นะเจ้ามีการแปลอักษรโดยเนาะความคิดสร้างสรรค์ที่น้องๆนักเรียนนะเจ้าได้มีการแสดงออกมาเนี่ยก็บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ตัวนะเจ้าวงโยธวาทิตนะเจ้าของน้องๆนะเจ้า
ก็อู้เมืองพ่องไทยพ่องเนาะน้องปอเนาะสลับกันไปเจ้าเพราะว่าท่านอื่นตีปัจจัยคนเมืองได้ฟังเจ้าเพราะว่าอันเปิ้ลมีคนเมืองโตยคนไทยโตยมาแอลนะเจ้าแล้วก็มีชาวต่างชาติโตยเนาะเอาก่อนจะอู้เมืองปนไทยไปสลับไปเนาะเจ้าเพราะว่าวันนี้ที่เฮาไลฟ์นะเจ้านอกเหนือจากอสมทเชียงใหม่ CM 108ก็ยังรวมไปถึงสวทPRDแล้วก็เรายังแชร์ไปที่เพจของอสมททั่วประเทศเลยนะเจ้าของจังหวัดต่างๆนะเจ้าก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันตัวเนอร์เดี๋ยวเราไปดูการแสดงกันเจ้าแล้วเจ้าจบไปแล้วเดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งด้วยครับ Another round of applause น้องๆนะเจ้าจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ของเฮานั่นเองค่ะและนี่ก็คือวงโยธวาทิตจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ค่ะขบวนรถบุพชาติยังคงเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนำสู่สายตาทุกท่านนะคะณบริเวณด้านหน้าของจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และสะพานนวรัตน์แห่งนี้เพื่อที่จะเคลื่อนไปจบที่สวนสาธารณะหนองปวกหาดตลอดเส้นทางนั้นจะมีผู้คนและนักท่องเที่ยวได้เก็บภาพความประทับใจสำหรับงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 49 และนี่ก็คือขบวนรถบุพชาติภายในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 49 ประจำปี 2569 ในปีนี้ค่ะ And now, ladies and gentlemen, the flower procession is now beginning from this early in the morning, and please welcome all the guests from around the world who are here at Chiang Mai, and also for those present who watch from home. And this is the 49th Chiang Mai Flower Festival ค่ะสำหรับน้องๆนะคะจากโรงเรียนเทพบดินทร์นะคะที่ผ่านไปนะคะสำหรับขบวนแห่นะคะที่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมีถึง20 กว่าขบวนด้วยกันค่ะแล้วก็จะมีวงโยธวาทิตนะคะของน้องๆจากโรงเรียนต่างๆนะคะที่จะสลับสับเปลี่ยนมานะคะโชว์การแสดงด้วยนะคะในขบวนแห่ค่ะสำหรับงานไม้ดอกไม้ประดับ
ดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 49 นะคะขณะนี้ค่ะเรากำลังถ่ายทอดสดนะคะบริเวณสะพานนวรัตน์นะคะด้านหน้าจวนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็อยู่ติดกับประรำพิธีนะคะเราจะได้เห็นมุมต่างๆนะคะสำหรับขบวนสวยๆนะคะซึ่งขบวนถัดไปที่กำลังจะเคลื่อนเข้ามานะคะก็เป็นขบวนจากอำเภอสันทรายนั่นเองนะคะอำเภอสันทรายค่ะก็โดยที่ทำการปกครองอำเภอสันทรายนะคะก็มีสมาชิกนะคะราชการหน่วยงานนะคะที่มาร่วมเดินขบวนในครั้งนี้นะคะสำหรับขบวนของอำเภอสันทรายนะคะเขามาในธีมของบุปผาราชินีสีเวียงพิงปิงนครขจรก้องเกริกฟ้าเทิดล่าราชินีพันปีหลวงนะคะก็เป็นขบวนอันทรงคุณค่าที่ได้แนวคิดนะคะความหมายก็คือเปรียบดั่งงานศิลป์ประติมากรรมมีชีวิตล้อมรวมความวิจิตรกับความเป็นวิถีล้านนาที่ละเมียดละไมเข้ากับความอ่อนหวานของมวลหมู่บุปผานานาพันธุ์นะคะที่พร้อมใจกันผลิบานสะพรั่งค่ะเป็นการสะท้อนอัตลักษณ์ของอำเภอสันทรายนะคะที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์เรียบง่ายแล้วก็ความงดงามตามวิถีพื้นถิ่นนะคะก็ปีนี้ก็จะเน้นถ่ายทอดนะคะเรื่องราวของความจงรักภักดีของราษฎรชาวอำเภอสันทรายที่มีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านพระจริยวัตรอันอ่อนโยนงดงามและพระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าค่ะซึ่งพระองค์ท่านได้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อประสบนิกรและพื้นแผ่นดินไทยมาโดยตลอดดุจดอกไม้ที่เบ่งบานพร้อมเพรียงแผ่กลิ่นหอมแห่งพระเมตตาหล่อเลี้ยงผืนดินและหัวใจของผู้คนโดยเฉพาะที่อำเภอสันทรายแห่งนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่ามีความวิจิตรตระการตารถบุปผาราชินีสีเวียงพิงปิงนครขจรก้องเกริกฟ้าเทิดล่าราชินีพันปีหลวงนะคะซึ่งก็ดูจากสัญลักษณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหงส์ซึ่งถือว่าเป็นหงส์ในโคมลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดเชียงใหม่ออกแบบเนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนกยูงสื่อถึงตรานกยูงพระราชทานเครื่องหมายแห่งความภาคภูมิใจมาตรฐานสูงส่งนะคะของผ้าไหมพญานาคสัญลักษณ์แห่งศรัทธาล้านนาผู้คุ้มครองสายน้ำและผืนแผ่นดินพญาสิงห์สื่อถึงอำนาจบารมีความกล้าหาญของผู้ปกครองผู้พิทักษ์บ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็ซุ้มพระเจ้าสื่อถึงศรัทธาพุทธธรรมรุ่งเรืองเมืองล้านนาค่ะซึ่งก็เป็นการที่ได้แสดงหล่อหลวมนะคะของวิจิตรแล้วก็วิธีล้านนาที่ละเมียดละไมเข้ากับความอ่อนหวานของมวลหมู่บุปผานานาพันธุ์นะคะพร้อมใจกันผลิบานสะพรั่งค่ะ
แม่ยังงดงามก็สวยสดงดงามนะคะสำหรับขบวนอันทรงคุณค่านะคะเรื่องราวของอำเภอสันทรายนะคะชุมชนดั้งเดิมค่ะที่เติบโตงอกงามควบคู่ไปกับความเป็นชุมชนเมืองนะคะก็หลอมรวมภูมิปัญญาวิถีเกษตรวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่ดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะคะสวยงามงดงามดังน้ำปิงที่ไหลหล่อเลี้ยงผู้คนและผืนดินมาตั้งแต่ครั้งอดีตนะคะนี่เป็นขบวนของอำเภอสันทรายนะคะ ทักทายคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะกับพี่อุ้ยค่ะนะคะพี่อุ้ยบรินทร์พัฒน์นะคะดีเจอุ้ยจากอสมทเชียงใหม่ด้วยค่ะกับดีเจอ้อมธารินีนะคะอสมทเชียงใหม่ค่ะเราก็จะบรรยายกันไปเรื่อยๆนะคะจนเสร็จสิ้นทุกขบวนเลยใช่ไหมคะวันนี้แต่ละขบวนนะคะก็จะสอดแทรกนะคะเรื่องราวถึงการถวายความอาลัยแด่องค์พระพันปีหลวงด้วยนะคะแล้วก็สื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละอำเภอของแต่ละขบวนค่ะก็จะมีดอกไม้มีผีเสื้อใช่ไหมคะน้องอ้อมค่ะสวยงามค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือนางสาวสันทรายนะคะประจำปีล่าสุดนะคะอยู่แต่ละขบวนเขาก็จะมีความหมายนะคะแตกต่างกันไปสื่อแตกต่างกันไปอย่างขบวนของอำเภอสันทรายเนี่ยเขาก็จะใช้หงส์นะคะที่สื่อถึงหงส์ในโคมลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดเชียงใหม่ด้วยมีชื่อด้วยค่ะน้องอ้อมค่ะชื่อว่าบุภาราชินีสีเวียงพิงปิงนครขจรก้องเกริกฟ้าเทิดล่าราชินีพันปีหลวงเป็นไงคะนะคะอันนี้คือชื่อรถบุพชาติอลังการความหมายก็ดีนะคะที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงด้วยค่ะนกยูงค่ะก็สื่อถึงตรานกยูงพระราชทานนะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องหมายแห่งความภาคภูมิใจและมาตรฐานของผ้าไหมไทยขบวนนี้นอกจากจะมีหงส์มีนกยูงนะคะยังมีพญานาคด้วยนะคะก็เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาล้านนานะคะที่คุ้มครองสายน้ำและผืนแผ่นดินค่ะนะคะพญาสิงห์ก็จะสื่อถึงอำนาจบารมีความกล้าหาญของผู้ปกครองบ้านเมืองแล้วก็ผู้พิทักษ์บ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขด้วยค่ะซุ้มพระเจ้าก็สื่อถึงศรัทธาพุทธธรรมรุ่งเรืองเมืองล้านนาพระพุทธรูปงามสง่าภายในซุ้มโขงพระเจ้าล้านนาที่เป็นศูนย์รวมจิตใจนะคะภายใต้ร่มพระบารมีอีกด้วยตอนนี้กำลังจะเคลื่อนไปแล้วนะคะสำหรับขบวนของอำเภอสันทรายจะต่อกันด้วยขบวนของอำเภอเสมิงค่ะทุกท่านค่ะนะคะขบวนของอำเภอเสมิงกำลังจะเคลื่อนผ่านเข้ามานะคะแต่ละขบวนค่ะก็จะนำเอาของดีซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละอำเภอนะคะมาร่วมในขบวนด้วยทำให้ตื่นตาตื่นใจมากเลยใช่ค่ะในตะกร้านั้นอย่างกับบอกฮูเนาะนะเดี๋ยวเราส่องให้ดูค่ะของดีทุกคนเลยของดีอำเภอเสมิงต้องเป็นอะไรคะสตรอเบอรี่วันนี้มีงานสตรอเบอรี่ด้วยพอดีเลยค่ะนะคะเขาก็จะจัดในช่วงใกล้ๆวาเลนไทน์วันนี้เลยเฉพาะวันนี้วันวาเลนไทน์ด้วยนะคะนอกเหนือจากงานที่อำเภอเสมิงแล้วนะคะก็จะจัดที่ว่าการอำเภอเสมิงเนาะเป็นประจำทุกปีสำหรับงานสตรอเบอรี่และของดีอำเภอเสมิงนะคะแล้วก็เป็นการโปรโมทไปในตัวด้วยนะคะนะคะสตรอเบอรี่ในตะกร้าจะถึงที่สุโขทัยหรือเปล่าไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราต้องไปชิมค่ะว่าของแท้หรือเปล่ามีแจกข้างทางไหมคะจะได้ชิมนะเนี่ยค่ะให้ชิมด้วยก็เชิญชวนด้วยนะคะทุกคนก็จะเป็นเชิญชวนนะคะเป็นสื่อไปในตัวด้วยก็จะโปรโมทนะใช่ออกสู่สายตาชาวโลกนะคะของแท้และแน่นอนสมาคมแม่บ้านชาติพันธุ์นะคะชาวเขานะคะผู้ที่เป็นพื้นถิ่นนะคะก็เชิญชวนนะคะไปเที่ยวชมกันได้นะคะที่เสมิงของดีเสมิงค่ะใช่ค่ะวันนี้เป็นวันแรกนะสำหรับงานสตรอเบอรี่และของดีอำเภอเสมิงนะคะวันแรกครั้งที่23แล้วด้วยใช่นะคะนอกเหนือจะมีพิธีเปิดงานนะคะมีขบวนรถสตรอเบอรี่สุดยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็แบ่งมาที่ในเมืองด้วยค่ะมาเดินขบวนนอกจากจะสตรอเบอรี่สดแล้วน้องอ้อมอบแห้งก็อร่อยใช่อบแห้งอร่อยแล้วก็จะมีแบบที่เขาเอาไปปรุงรสเติมเกลือเติมพริกหน่อยๆนะคะแบบ
มีความเผ็ดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะใครที่ชอบแบบมีรสชาตินะคะก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเราไป ก็เพลงของคนเหนือคนล้านนาคุณอ้อมรัตนังใช่ค่ะเพลงที่มีชื่อว่าดอกกระหมิ่งนั่นเองค่ะเหล่าบรรดาช่างฟ้อนนะคะคุณป้านะคะคุณแม่ของเรานะคะก็ยังก็สวยงามอยู่นะคะใช่ค่ะเป็นการอนุรักษ์ไว้นะคะซึ่งวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมนะคะให้ทุกท่านได้เชยชมกันด้วยนะคะที่เสมอนะคะเขาก็อนุรักษ์เรื่องของธรรมชาติเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์นะคะโดยเฉพาะผลไม้ประจำถิ่นเขาบอกว่าที่บ่อแก้วเนี่ยเป็นแหล่งปลูกสตรอเบอรี่ใหญ่ที่สุดของประเทศเลยนะคะขบวนรถบุพชาติของเสมิงนะคะประตูสู่เสมิงประตูสู่ล้านนาสืบชะตามหามงคลน้อมจิตอาลัยพระพันปีนั่นเองค่ะรถบุพชาตินะคะของอำเภอเสมิงนั้นนะคะก็เรียกได้ว่านะคะมีการสืบสารถึงการสืบชะตามหามงคลชีวิตด้วยค่ะน้อมจิตอาลัยพระพันปีก็มีประกูโถงล้านนาไม้ไผ่มีฉัตรแก้วนะคะมีรูปเทวดารักษาเมืองด้วยรวมไปถึงช้างที่เป็นสัญลักษณ์ของเจ้าพ่อดงช้างแก้วศาลเพียงตาค่ะที่ชาวบ้านนับถืออย่างมากเรียกได้ว่าเป็นศาลเจ้าพ่อดงช้างแก้วค่ะเป็นที่เคารพสักการะนะคะใครไปใครมาก็จะต้องมาแวะเวียนมากราบไหว้นะคะก็ให้อยู่ย่มเย็นเป็นสุขนะคะซึ่งขบวนก็ตกแต่งไปด้วยเครื่องสักการะนะคะสืบชะตาของล้านนาที่หาชมได้ยาก
ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมนะคะก็มีความหมายมีปริศนาทางธรรมแฝงอยู่ในทุกๆอย่างนะคะแล้วก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งค่ะที่ชาวล้านนาของเราค่ะได้ปฏิบัติสืบต่อกันมานะคะก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าควรค่าแก่การรักษาสืบทอดค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะสวยงามมาไกลเหมือนกันใช่ค่ะจากเสมอค่ะขบวนต่อไปค่ะน้องอ้อมค่ะที่จะเคลื่อนผ่านเข้ามานะคะก็จะเป็นรถขบวนของอำเภอหางดงค่ะนะคะเป็นขบวนที่10ใช่ไหมคะขบวนที่10ค่ะก็จะมีนางสาวเชียงใหม่นั่งอยู่มาบนขบวนด้วยและรวมไปถึงเชื่อมโยง ใช่ไหมคะนกยุงพระราชทานสีเขียวที่รับรองคุณภาพผ้าไหมไทยตามพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ผ้าทอนี่เป็นอำเภอสันทรายอำเภอเสมิงนะคะกำลังจะผ่านไปนางสาวเชียงใหม่นี่เป็นนางสาวเชียงใหม่คนล่าสุดนะคะที่เพิ่งลงจากเวทีประกวดงานฤดูหนาวมาหมาดๆเลยค่ะเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะคะเมื่อเดือนมกราคมนะคะสมัยก่อนเนี่ยหน้าหนาวนี่หนาวจริงๆนะค่ะนางงามที่เขาประกวดกันนี้หลังเวทีนี้ต้องมีเต่าอังโลค่ะขังแท้แน่นอนใช่ไหมคะคือออกไปเดินประกวดหน้าเวทีเสร็จต้องกลับมาผิงไฟด้านหลังเวทีนะเพราะอากาศมันหนาวมากๆเนาะพอถึงเวลาประกวดก็ต้องไปทำหน้าที่ก่อนทำหน้าที่เสร็จแล้วก็มาผิงไฟต่อข้างหลังค่ะนะคะงานฤดูหนาวเนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะจัดกันที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะในเมืองเลยนะคะในเมืองมีรถไฟที่จะมีขบวนที่จะสามารถที่จะนั่งรอบงานได้ค่ะนี่แหละค่ะเพลงเมื่อสักครู่ที่เราผ่านไปการแสดงของศิลปินเรานะคะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงจากอำเภอหางดงนะคะโดยคุณอ้อมรัตนันนะคะเจ้าของบทเพลงมาขับกล่อมทุกท่านภายในขบวนรถบุพชาติของอำเภอหางดงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะนี่คือข้อแรกจากคือพินสู่อายุศรัทธาแห่งล้านนาประเพณีบานเข้าใหม่บานหลวงหินไฟกระจายนี่เป็นขบวนนะคะบุพชาติของ
อำเภอหางดงนะคะที่ส่งมาให้เราได้ชมความสวยงามนะคะจากน้องอ้อมรัตนานะคะเสียงหวานๆเพลงเพราะๆนะคะแล้วก็มาดูขบวนของหางดงนะคะก็ร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยใช่ค่ะสำหรับชื่อของขบวนรถประชาติของหางดงนะคะข้าวแรกจากผืนดินสู่ไออุ่นศรัทธาแห่งล้านนาประเพณีตาลข้าวใหม่ตาหลัวหิ่งไฟพระเจ้าค่ะก็จะมีความหมายฤดูหนาวหน้าหนาวด้วยนะคะความหมายค่ะก็คือในวาระครบรอบ730 ปีเมืองเชียงใหม่ค่ะนครแห่งศรัทธาแล้วก็ความรุ่งเรืองที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าศิลปะวัฒนธรรมประเพณีหล่อล้อมวิถีชีวิตของผู้คนให้กลมกลืนเข้ากับธรรมชาติสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยแล้วนะคะด้านการอนุรักษ์มรดกไทยค่ะก็เป็นรากฐานสู่การผลักดันเชียงใหม่ขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรมอีกด้วยโดยองค์การยูเนสโกค่ะนะคะที่เราได้เห็นบนขบวนนะคะซึ่งเป็นขบวนที่10นะคะนอกเหนือจากความสวยงามของนางสาวเชียงใหม่ปีนี้แล้วเราก็จะได้เห็นวิหารนะคะวัดต้นเกวนนะคะซึ่งเป็นศิลปกรรมล้านนาดั้งเดิมนะคะที่คงความสมบูรณ์และทรงคุณค่าแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี 2526 แล้วนะคะภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปังมาลวิชัยค่ะซึ่งยกให้เป็นองค์ประธานของขบวนรถในช่วงเดือน 4เหนือวัดต้นเกวนก็จะจัดประเพณีตาลข้าวใหม่ก็คือการนำข้าวที่เก็บเกี่ยวครั้งแรกถวายพระสงฆ์ค่ะเพื่อแสดงความกตัญญูต่อธรรมชาติสะท้อนวิถีกสิกรรมตาหลัวหิ่งไฟพระเจ้าเป็นการก่อไฟถวายพระพุทธรูปในฤดูหนาวเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะคะสะท้อนวิถีชีวิตภูมิปัญญาแล้วก็จิตวิญญาณอันงดงามของชาวล้านนาด้วยนั่นเองค่ะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีขบวนตกแต่งนะคะด้วยผ้าสิ้นตีนจกค่ะที่สะท้อนภูมิปัญญาของสตรีล้านนาเราด้วยรวมทั้งได้รับการพัฒนาลวดลายนะคะที่สวยงามเชื่อมโยงกับตรานกยูงพระราชทานสีเขียวอีกด้วยนะคะที่รับรองคุณภาพผ้าไหมไทยตามพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ผ้าทอท้องถิ่นอีกด้วยและนี่นะคะก็เป็นขบวนของวงโยธวาทิตนะคะจากโรงเรียนโกวิทธรรมรงค์เชียงใหม่ค่ะหลังๆมาจะเร็วแล้วน้องอ้อมค่ะว่ายังเหลืออีกหลายขบวนอยู่ใช่ค่ะอันนี้ถึงครึ่งหรือยังคะเนี่ยได้ขบวนที่10เลยค่ะมีคนถามว่ามีกี่ขบวนค่ะ20 กว่าขบวนค่ะวันนี้กับอีก9วงโยถ้ารวมกับวงโยแล้วก็30 กว่าขบวน30 กว่าขบวนค่ะนะคะก็ขอบคุณนะคะกับผู้สนับสนุนในการถ่ายทอดสดของเราด้วยนะคะ The Backyard มหิดลนะคะเซ็นทรัลเชียงใหม่วันนิมานริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตจอยบิวตี้ดรีมนะคะไปไวมากนะคะกับไวท์เฮาส์ค่ะ CNX Printing PA นะคะสวนสัตว์เชียงใหม่ MCMU นะคะขอบคุณด้วยจากโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่นะคะสวนสัตว์เชียงใหม่โรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่ไมโมเรียลค่ะเดนคลินิกด้วยที่นี่ทีมบายมาดามจบค่ะTAT Amazing Thailand นะคะ Home Story Hostel เชียงใหม่ North Green Hub นะคะธีรพาณิชย์ค่ะโรงพยาบาลสัตว์ NJ แต่พี่หมอรวมทั้งร้านราบเมืองปาวด้วยค่ะก็เป็นผู้สนับสนุนนะคะในการถ่ายทอดของเราในครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะ The Backyard มหิดลนะคะ Central Department Central เชียงใหม่ Central เชียงใหม่ Airport Robinson วันนิมานริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีผู้สนับสนุนนะคะอย่าง Joy Beauty Dream N Idea นะคะ Event Organizer สยามทีวีค่ะนะคะก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะให้การสนับสนุนนะคะในกิจกรรมงานไลฟ์ของเราในครั้งนี้กันด้วยนะคะก็ติดตามกันได้นะคะที่เราไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ใครที่ชมกันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะชมกันอยู่ที่ไหนอยู่ที่เชียงใหม่หรือเปล่าหรือว่าต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็บอกกันได้นะคะภาพเป็นยังไงชัดเจนดีไหมนะคะใครที่ชอบขบวนไหนบ้างนะคะก็บอกกันได้เลยนะคะทักทายพูดคุยกันได้ค่ะทางเพจของเราทั้ง3เพจนะคะเชียงใหม่ CM 108นะคะอสมทเชียงใหม่ค่ะแล้วก็สวทเชียงใหม่ PRD นะคะที่เราไลฟ์ไปพร้อมๆกันทั้ง3เพจโปรแกรมเดียวกันเลยนะคะ
หรือว่าจะชมทาง YouTube อสมทเชียงใหม่ด้วย ดอกไม้ในวันนี้ค่ะน้องอ้อม กี่แสนดอกคะเยอะมากและนี่ก็คือโชว์จากโรงเรียนโกวิทชมรมเชียงใหม่ นี่ก็จะเป็นนะคะสำหรับวงโยธวาทิตนะคะจากโรงเรียนโกวิทธรรมเชียงใหม่ค่ะน้องมาในธีมทะเลไหมคะค่ะเมื่อสักครู่นี้เห็นเป็นอะไรคะเป็นแมงกะพรุนเหรอคะแมงกะพรุนนะคะแล้วก็จะมีแมงกะพรุนไฟด้วยนะ สีส้มๆเหลืองๆ สีส้มๆนะคะมาธีมทะเล ค่ะสีฟ้าสีขาว สีฟ้า นะคะ ซึ่งก็เป็นสีประจำพระองค์ของ ค่ะ พระพันปีหลวงด้วย ใช่ นะ ค่ะ คะสำหรับสีฟ้า which we have much more than 157 น้องๆต้องใช้เวลาในการฝึกฝนค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าด้วย ความพร้อมเพรียง ค่ะ ไม่ง่ายนะคะ ค่ะ ใครที่เคยเป็นนักเรียนที่เล่นวงโยด้วยต้องซ้อมหนักสุดยอด ไหนจะเรียนไหนจะต้องมาซ้อม อ่า วันหยุดนี่ไม่ได้หยุดแน่นอน ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆ
ก็ควบคู่กันไปค่ะเรียนอย่างเดียวไม่ได้หรอก ค่ะก็ต้องแบ่งเวลานะคะ เยี่ยมเลย เยาวชนไทยก็จะได้เก่งกันในหลากหลายด้านมากขึ้นนั่นเองนะคะ วงโยธวาทิตจากโรงเรียนกวิทย์ธรรมรงค์เชียงใหม่ค่ะ ค่ะ เข้าร่วมทุกปีนะคะสำหรับงานไม้ดอกไม้ประดับ หลังจากขบวนของน้องๆวงโยธวาทิตของโรงเรียนกวิทย์ธรรมรงค์เชียงใหม่แล้วนะคะขบวนข้างหลังที่เห็นไกลๆค่ะ รอชมเลยนะคะ เป็นขบวนที่ 11 เนาะค่ะนะคะเป็นขบวนรถจากอำเภอแม่ริมนะคะที่เตรียมที่จะเคลื่อนขบวนมายังบริเวณหน้าจุดว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บนสะพานนวรัตน์เลย ค่ะ ก็จะมีบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะมารอชมณจุดนี้ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงขวงประตูท่าแพ ก็จะมีจอ LED นะคะให้นักท่องเที่ยวได้ชมด้วยมีอัธจันทร์ให้นั่งชมด้วยนะคะ ไม่ต้องยืนเมื่อยนะคะ จุดนี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวมีประชาชนนะมารอพร้อมๆเราเลยนะตั้งแต่เช้ามืด จับจองที่กัน ตี นะ ห้า คะ มาแล้วค่ะ ตีห้านี่รถก็ยังวิ่งได้อยู่นะ คือสงสัยยังไม่ได้นอน อันนี้เป็นอะไรคะนอกเหนือจากน้องแมงกะพรุนแล้ว ปลาหมึ นะคะ ก เอา ค่ะ ปลาหมึก ใช่ไหมน่าจะเป็นหนวด น่ารักเนาะใช่นะคะหมึกกล้วยใช่ไหมเอ๊ะนึกถึงปลาหมึกย่างหรือเปล่า เหรอหิวเลย หิวนะ หรือปลาหมึกหวาน อ๋อปลาหมึกหวานสีชมพูไงก็ออกแบบชุดน่ารักเข้ากับธีมนะคะขบวนใหญ่ทีเดียวนะจากวงโยกวิทย์ธรรมรงค์เชียงใหม่ โรงเรียนก็จะอยู่ใกล้ๆกับประตูช้างเผือกเลย ใช่ค่ะ นะคะตรงประตูช้างเผือกค่ะปีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมานะคะจุดนั้นก็จะเป็นอีกจุดเช็คอินหนึ่งนะคะที่เขาจัดสวนดอกไม้ไว้สวยมากๆเลย ค่ะ นะคะ ต้อนรับแขกแก้วมาเยือน นะคะแล้วก็ในช่วง ได้นำเสนอขบวนรถบุพชาติ 12 นักสัตว์ล้านนาไหว้สา เป็นประตูเมืองนะคะที่ ใช่ค่ะ เมื่อครั้งในหลวงพระราชินีเสด็จมาก็เสด็จออกทางประตูช้างเผือก ค่ะ รวมถึงสมเด็จพระเทพค่ะ ที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาเชียงใหม่ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของลูกช้างมชนะคะ มาแล้วค่ะน้องอ้อม ก็ ค่ะ ผ่าน ขบวนของ เช่นเดียวกัน อำเภอแม่ริมค่ะจะชื่อนะคะว่า 12 นักสัตว์ล้านนาไหว้สาพระธาตุปีเกิด งามล้ำเลิศล้านนาปวงประชาน้อมอาลัยองค์สมเด็จพระพันปีหลวงค่ะก็มาจากไหนคะความหมายนะคะปีนักสัตว์ 12 นักสัตว์นั่นเอง และพระธาตุปีเกิดประจำปีนักสัตว์แต่ละพระธาตุนะคะส่วนมากก็จะอยู่ในล้านนาของเราค่ะ ค่ะนะคะซึ่งขบวนรถบุพชาติของอำเภอแม่ริมนะคะก็ ค่ะ เป็นแนวคิดทางศาสนานะคะก็นำปีนักษัตริย์ประจำปีเกิด แล้วก็พระธาตุประจำปีเกิดมาตกแต่งบนรถบุพชาติ โดยรวมทั้งหมด 12 นักษัตริย์ 12 พระธาตุปีเกิดนะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วยปีชวด ปีฉลู ปีขาน ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสง ปีมะเมีย ปีมะแม่ ปีวอก ปีรากา ปีจอ ปีกุล แล้วก็จะมีพระธาตุประจำปีเกิดนะคะที่คนละนาไปกราบขอพรนะคะ ก็คือปีชวดค่ะไหว้พระธาตุสีจอมทองนั่นเอง ค่ะ ที่อำเภอจอมทองนะคะพี่ ค่ะ ดุ้ย ปีฉลูนะคะไหว้พระธาตุลำปางหลวงปีขานก็ไปไหว้พระธาตุช่อแห่เดี๋ยวเราไปรับชมการแสดงกันก่อนนะคะขบวนของอำเภอแม่ริมค่ะ
แขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้ง จิตงด นะครับ งามค่ะ การแสดงของขบวนรถบุพชาติจากอำเภอแม่ริมค่ะ ที่เขาถือในตะกร้าก็คือสวยดอก ค่ะ นะคะสวยดอกก็คือทำกรวยดอกไม้ ค่ะ แล้วข้างในก็จะมีดอกไม้มีธูปมีเทียนนะคะ ดอกไม้ที่เขาใช้นะคะที่เราไปวัดไปวาไปบูชาพระธาตุปีเกิด ก็จะเป็นดอกที่อยู่ในบ้าน ค่ะ ตามบ้านที่หาได้ หา ทั่วไป ง่าย นะคะเพื่อเป็นการบูชานะคะพระธาตุที่เป็นที่เคารพของชาวล้านนามาอย่างยาวนานนั่นเองนะคะแล้วก็แต่ละปีก็จะมีการส่งน้ำพระธาตุนะคะอำเภอแม่ริมก็นำแนวคิดนี้มาทำเป็นขบวนรถบุพชาตินั่นเองนะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะส่งต่อนะคะให้ ใน กับ ขบวนต่อไปนะ ข คะ บวนต่อไป น่าจะเป็น แล้วก็ ขบวนของอำเภอสารพีค่ะ ค่ะเดี๋ยวอยู่กับพี่เอวสุรมนะคะ ค่ะ แล้วก็น้องปอค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะ สำหรับอำเภอสารพีนะคะร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้หลอมรวมพลังศรัทธาและแสดงความจงรักภักดีผ่านมวลพุทธศาสนาสร้างสรรค์เป็นรถบุพชาติอันวิจิตรบรรจงเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นขบวนของอำเภอสารพีนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเรื่องของการออกแบบขบวนอันนี้นะคะ อัญเชิญซุ้มเทิดพระเกียรติ แล้วก็จะมีเรื่องของการปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขของปวงชน ประดับประดาไปด้วยสิริบุปผาหรือว่าพันไม้ค่ะ ครับสารพีเองขบวนรถบุพชาติปีนี้ตกแต่งสวยงามแปลกตานะครับกว่าทุกปีที่ผ่านมาเท่าที่ดูนี้ดูจากแล้วก็น่าจะเอาสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอสารพีมาประดับตกแต่งเป็นขบวนรถบุพชาตินะครับเพราะว่าสารพีเองก็จะมีเรื่องของโบราณสถานนะครับในพื้นที่ที่สวยงาม ซึ่งสารพีก็จะมาในคอนเซปต์สารพีภักดีนฤมิตวิจิตรพระบารมีศรีแผ่นดินนะครับน้องปอครับก็ในวาระแห่งการน้อมเกล้าสดุดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของอำเภอสารพีร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้หลอมรวมพลังศรัทธาและแสดงความจงรักภักดี ผ่านมวลพฤกษาชาติรังสรรค์เป็นรถบุพชาติอันวิจิตรบรรจงเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับพระแม่หลวงผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญและเป็นสิริแห่งแผ่นดินไทยผู้ทรงแผ่พระเมตตาคุณคุ้มเกล้าเหล่าประสบนิกรให้ร่มเย็นเป็นสุขมาอย่างยาวนานครับน้องปอ หัวใจสำคัญของการออกแบบขบวนรถในครั้งนี้นะคะคือการอัญเชิญซุ้มพระเกียรติประดิษฐานตราสัญลักษณ์พระนามาพิไทยย่อสกมารังสรรค์ไว้อย่างงดงามท่ามกลางเรื่องราวแห่งพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงตรากตรำปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนประดับประดาไปด้วยสิริบุปผาหรือพันไม้เกียรติประวัติทั้ง4ชนิดไม่ว่าจะเป็นกุหลาบควีนสิริกิติ์คัทยาสิริกิติ์ดอนย่าควีนสิริกิติ์และบัวควีนสิริกิติ์นะคะซึ่งพันไม้เหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวเรารับชมการแสดงกันค่ะ นกมือ10 นิ้ววางกิ้วไว้สาเอาต่างมานาพกพาดอกซ้อนเหล่าพระสกนิกรราษฎรใหญ่น้อยดวงใจหมื่นร้อยก้อยนกมือวันท่าขอน้อมรำลึกสำนึกในมหาพระกรุณาภายโพธิ์ลุ่มลาขอยกย่อสวงพระพันปีหลวงแม่ฟ้าขอยออัตตาวันตาสาสารขอไขวนหวานเป็นสารข้าวซอยศิลปินลานนานามาเรียงร้อยจาริรำถ้อยยอวานน้อมสักการะวรถวายสารน้อมพระวิญญาณมารดาแม่เจ้าน้อมส่งดวงพระวิญญาณสู่วิมานเทพตา ข
ผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆ และนั่นก็คือการแสดงของขบวนอำเภอศิลปีนะครับ พอดีมีคุณผู้ฟังทักทายมาเป็นกำเมืองครับน้องปอครับเปิ้ลบอกว่าเป็นคนเชียงใหม่อยู่ที่นนทบุรีเสียดายปีนี้ไม่ได้ขึ้นมาพอนะครับก็ดูผ่านไลฟ์ครั้งนี้ไปด้วยกันก็ได้ครับแล้วก็มันก็เหมือนกับนั่งอยู่ขอบถนนนี่แหละนะฮะฟังชมบรรยากาศของงานไม้ดอกไม้ประดับไปด้วยกันนะครับถามว่าขบวนถึงไหนแล้ว ตอนนี้คิดว่าขบวนแรกๆน่าจะถึงบริเวณขวงประตูท่าแพแล้วนะครับแล้วก็จัดวันที่13ถึง15กุมภาพันธ์นะครับแม่นวลครับลำปางชมตัวได้ครับพอตัวกันนะครับงามขนาดนะครับขอบคุณทางเซ็นทรัลเชียงใหม่ครับช่วงนี้คือการสนับสนุนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสปอนเซอร์นะครับรวมถึงเรื่องของ The Black Yard มหิดลสักครู่นะครับเซ็นทรัลเชียงใหม่เซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์นะครับเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตโรบินสันนะครับวันนิมมานและริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตครับรวมไปถึงผู้การสนับสนุนกับเฮาวันนี้นะครับ Joy Beauty Dream นะครับ N Idea Event Organizer รวมถึงสยามทีวีนะครับที่ให้การสนับสนุนไลฟ์กับเราครั้งนี้นะครับWhite House เชียงใหม่ครับ CNX Printing ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งวันนี้ก็มีผู้ให้การสนับสนุนไลฟ์กับเราวันนี้นะครับ PEA Water ครับครอบคลุมทั่วไทยชาร์จมั่นใจทุกเส้นทาง MedCMU ครับคณะแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ครับวาเลนไทน์นี้ดอกไม้ทุกดอกแทนความรักความเสียใจสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลด้วยเช่นกันนะครับ
และขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่ง ลักษ นะค ณะ รับ การแสดงเหมือนเป็นการแสดงโขนนะครับรามเกียรติ์ที่เราจะคุ้นเคยกันดีนะครับมาหลากหลายรูปแบบสำหรับปีนี้การแสดง ผมว่ากระทำให้บรรยากาศของงานไม้ดอกไม้ประดับปีนี้มีสีสันขึ้นจ้าดนักเลยครับน้องปอนะครับอันนี้คือรถขบวนบุพชาติของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ เจ้าโอ้พอแล้วเนี่ยวิจิตรการตาเนาะ ครับ แล้วก็มีความหลากหลายเนาะซึ่งบอกว่าขบวนรถนี้นะเจ้าขบวนบุพชาติกำลังเคลื่อนผ่าน แล้วก็มีการประดับประดาไปด้วย ดอกไม้จากวรรณกรรมไทยเรื่องรามเกียรติ์เนาะที่จบไปแล้วก็มีโขนพระราชทานตัวนะเจ้า ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นขบวนที่เป็นเกี่ยวกับมวลมนุษยชาติเนาะรอบข้างรถขบวนเนี่ยมีการนำเอาการส่งเสริมอาชีพ ศิลปาชีพของราษฎรในชนบทเจ้า แล้วก็อนุรักษ์งานศิลปะหัตถกรรม เห็นจากการที่โชว์หมวกตัวเองอาจจะเป็นงานสารนะเจ้าเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมเอกลักษณ์ไทย แล้วก็ได้มีการอัญเชิญรูปจำลององค์พระธาตุดอยสะเก็ดตัวนะเจ้า ครับส่วนใหญ่แล้วสังเกตได้นะฮะว่าขบวนแต่ละขบวนเนี่ยก็จะมาในธีมของพระนามดอกไม้ในพระนามของพระพันปีหลวงนะครับเช่นกล้วยไม้คัทริยาควีนสิริกิติ์กุหลาบควีนสิริกิติ์ดอนย่าควีนสิริกิติ์และบัวควีนสิริกิติ์ที่นำเสนอในรูปแบบของราชรถดอกไม้นะครับในแต่ละขบวนหนึ่งในนั้นก็มีดอยสะเก็ดครับอำเภอดอยสะเก็ดขบวนที่ 13 แล้วนะครับสวยงามมากๆจากภาพที่กำลังชมตอนนี้นะครับก็มีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับเปิ้ลบอกว่ายังคืออู้หลายๆภาษานะครับผมก็ได้ 2 ภาษาหลักๆคือภาษากลางและคำเมืองนะฮะภาษาเหนือฉะนั้นอาจจะมีไทยศูนย์เมืองบ้างเป็นธรรมดานะครับ ก็คุยกันไปนะครับในบรรยากาศของงานไม้ดอกไม้ประดับความสวยงามของเทศกาลสีสันของเมืองเชียงใหม่ในช่วงต้นปีแบบนี้นะครับก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็มาร่วมพูดคุยกับเราได้นะครับบรรยากาศที่ท่านรับชมเป็นอย่างไรบ้างได้เห็นบรรยากาศของความสวยงามแล้วรู้สึกอย่างไรนะครับหรืออาจจะช่วยกันแชร์นะฮะเรื่องของงานไม้ดอกไม้ประดับในปีนี้ไปด้วยกันแม่เจถามว่ายังเหลือแฮมหลายขบวนเจ้านะครับนะฮะจัดงานวันไหนบ้างคะ จัดถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถ้าพูดถึงขบวนที่เราจะมีชมที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดถึง 15 กุมภาพันธ์นะครับ มีหลากหลายงานเนาะ แต่ว่า จะเป็นไปชิมไปชอบไปแช่ได้ แม่นแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของสวนที่มีการตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับ เจ้า หลายสวนนะครับยังจัดตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์และอาจจะยาวบางสวนเนี่ยถึงมีนาคมหลายสวนอยู่ครับหลายสวนอยู่ แต่ว่าถ้าพูดถึงขบวนเนี่ยไม้ดอกไม้ประดับเราจะมีจนถึง 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับขบวนต่อไปครับน้องปอครับ วงยุทธวาทิตนะเจ้า ครับ จากโรงเรียนพระฤทัยกับเจ้าพระฤทัยเชียงใหม่นะเจ้า หรือว่ายุพราชวิทยาลัยเจ้า เป็นโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับ เจ้า อันนี้กำลังเดินข้ามสะพานนวรัตน์ครับสะพานข้ามแม่น้ำปิงสายลักของเมืองเชียงใหม่นะครับก็ทุกกิจกรรมส่วนใหญ่แล้วตรงนี้จะเป็นเหมือนแลนด์มาร์คนะครับในการที่จะมีเรื่องของขบวนพาเหรดหรืองานประเพณีต่างๆก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คในการจัดกิจกรรมนะครับที่เห็นอยู่นี้คือขบวนวงยุทธวาทิตของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่เดิมนั้นโรงเรียนยุพราชนี้เป็นโรงเรียนชายล้วนนะครับประจำจังหวัดเชียงใหม่ตอนหลังก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของให้มีความเป็นสหะนะครับในการเรียนให้เด็กๆผู้หญิงเนี่ยเข้ามาเรียนได้ด้วยนะครับ โอ้มันพร้อมเพรียงกันเลยนะเจ้า ครับ ตอนนี้เขาเป็นภาษาเมืองก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว เมือง เขา พ่องไทยพ่อง เดี๋ยวเขาค่อยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ ได้ เจ้า ครับ จากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเจ้า มากันแบบเต็มรูปแบบเลย เต็มเวอร์ชั่นนะเจ้า ถามว่าขบวนจะเซตประมาณกี่โมงเพื่อจะเข้าไปดูทันโอ้มาได้ตลอดเลยนะฮะวันนี้ทั้งวันเลยนะครับถ้าถามว่าขบวนจะเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะประมาณเกือบเที่ยงวัน ทั้งหมดเกือบประมาณเที่ยงวันนะครับแต่ว่าขบวนก็จะมีการจอดตามจุดรายทางนะครับให้สามารถเข้าไปชมได้ตลอดนะครับจนถึงจริงๆตลอดทั้งวันนี้เนาะนะครับจนถึงพรุ่งนี้นะครับขอบคุณคุณศรีบุตรครับสวยงามทุกขบวน ส
สวยงามมีที่ติเหมือนกันนะเจ้าว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยเปิ้ลมีการจัดสรรมีการรังสรรค์มีการเตรียมอกเตรียมใจเตรียมงานมาอย่างต่อเนื่องเลยเพราะว่าเตรียมมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเจ้ามีการแสดงครับตอนนี้ติดตามชมการแสดงก่อนนะครับของโยธวาทิตยุพราชครับขอบคุณโชว์จากวงโยธวาทิตนะคะโรงเรียนและนี่คือการแสดงของโรงเรียนยุพราวิทยาลัยครับวงโยธวาทิตโรงเรียนยุพราวิทยาลัยมีทักทายเข้ามาสอบถามนะครับตอนนี้ยังเคลื่อนไปทั้งหมดอยู่กี่ขบวนครับน้องปอครับโอ้โหประมาณ13ขบวนค่ะ13เข้าสู่ขบวนที่14นะครับฉะนั้นยังเหลืออีกหลายขบวนอยู่ครับแล้วบอกชมอยู่ที่บ้านสวยงามจริงๆครับดูตี้กาด3แยกสันทรายชัดเจนมากขบวนงามแต่เจ้าปีนี้เจ้าปีนี้เป็นเจ้าปีไปแล้วเพื่อนบอกว่าขบวนงามแต่เจ้าปีนี้กับเมืองเฮามีเพลิดพ่องครับมีเพลิดพ่องนะเจ้ามีเพลิดพ่องขบวนอำเภอจอมทองผ่านไปหรือยังนะคะยังครับยังตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะมีแม่แตงก่อนดอยหล่อก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยวงโยธวาทิตโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่แล้วก็จะเป็นจอมทองค่ะครับแฮมสักจำเริมเดียวครับก็ได้จะมาละนะฮะที่นี่บริเวณไหนคะย้ำแฮมสักรอบที่นี่บริเวณสะพานนวรัตน์นะครับที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยคือสะพานนวรัตน์สะพานข้ามแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่จะผ่านบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ตรงไปถนนท่าแพเข้าสู่ข่วงประตูท่าแพนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขบวนเนี่ยจะวิ่งไปตามถนนคูเมืองรอบนอกนะครับฝั่งแจ่งขะตั้มนะครับแล้วก็ผ่านประตูเชียงใหม่ไปทางแจ่งกูเฮืองนะครับซึ่งขบวนก็อยู่แถวนั้นแหละครับจนถึงบริเวณสวนสาธารณะหนองบวกหาดครับคือหลายท่านเลยก็ยังพลาดที่จะมาช่วงเช้านะคะช่วงเย็นสามารถไปเช็คอินไปถ่ายภาพกับรถบุพชาติสวยงามได้เพราะว่าเขาจอดอยู่ที่บริเวณสวนหาดด้วยนะคะครับค่ะระยะขบวนของการเดินเท้าเนี่ยนะครับประมาณ10กิโลเมตรโดยประมาณนะครับฉะนั้นก็นั่นแหละครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงกว่าจะแล้วเสร็จขบวนทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสักคาดว่าประมาณเที่ยงวันนะครับตอนนี้ก็มีการแสดงสลับกันไปกับขบวนรถบุพชาตินะคะซึ่งแต่ละอำเภอก็มีของดีของเด่นเป็นอัตลักษณ์ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีทางอำเภอดอยหล่ออำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่วางแล้วก็ทางอำเภอกัลยาณิพัฒนาด้วยค่ะอันนี้จะเป็นอำเภอทางตอนใต้ของเชียงใหม่นะครับที่จะเป็นอำเภอเชื่อมโยงหากันหรือว่าพื้นที่ติดกันฉะนั้นอำเภอ4อำเภอเนี้ยนะครับก็มักจะมีศิลปะวัฒนธรรมกิจกรรมต่างๆคล้ายๆกันนะครับจึงรวมเป็น1ขบวนดอยหล่อนี่ก็จะมีวัดมีพระธาตุมีภูเขาแม่แจ่มนี่ไปไหนคะแม่แจ่มแม่แจ่มนี่
อันนี้ชื่อดังมาก แต่ผมชอบในเรื่องของครั้งหนึ่งที่แม่แจ่มเขามีโมเดลเกี่ยวกับเรื่องของการไม่เผาป่าดีมากเลยนะฮะก็เป็นโมเดลแรกๆของเชียงใหม่ตอนนี้ก็ไปชมการแสดงก่อนนะคะตอนนี้เป็นการแสดงของทั้ง4อำเภอครับค่ะและขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับให้กับการแสดงในแนวคิดที่มีชื่อว่าบุปผาราชินีเกิดก้องเกริกฟ้าล้ำเลอค่านครพิงค์นะครับ and ladies and gentlemen this is one of the beautiful shows from the processions that we meet in front of the stage here which will be ดอยหล่อแม่แจ่มแม่วาง and กัลยาณิวัฒนา District Administrative Office
此时此刻呢，我们的表演已经结束了，就是非常很浪漫，也很美丽。และแน่นอนนะครับสำหรับการจัดงานของเราในครั้งนี้นะครับ เราได้มีกำหนดจัดขึ้นนะครับวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งขบวนรถทุกขบวนนะครับที่ผ่านสายตาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในช่วงนี้จะไปสิ้นสุดนะครับอยู่ที่หนองบวกหาดนะครับหรือว่าสวนสาธารณะหนองบวกหาดใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับเพื่อถ่ายทอดความงดงามของพันไม้นานาชนิดให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ And also ladies and gentlemen all the processions here in the 49 Chiang Mai Flower Festival 2026 all of them from 13 to 15 February will be parking at Nong Buok Hat Public Park where the millions of the flowers are in full blossom. So we wish everyone to please take your time and enjoy with the festival and processions. 表演结束后呢，大家 บุพชาติ 对步行。 ขบวนต่อไปนะครับที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะเป็นขบวนของอำเภอแม่แตงครับน้องปอครับ ซึ่งปีนี้ผมอยากจะเห็นว่าแม่แตงเขาจะมีรูปแบบมาอย่างไรกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอำเภอทางตอนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้ก็ทักทายเข้ามาเรื่อยๆนะครับจากคุณผู้ชมนะครับที่ชมกันไลฟ์กับเราทั้ง Facebook Fanpage ของอสมทเชียงใหม่ CM 108และสวทเชียงใหม่ PRD นะครับก็เชิญชวนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันนะครับทั้ง3เพจได้เลยมีบอกว่าดูจากเชียงรายนะคะคนก็งามดอกก็งาม วงโยธวาทิตของโกวิทนะคะทำรงหรือว่าดูจากฮาวายด้วยดูจากฮาวายชัดเจนมากเลยนะคะครับจากฮาวายนะฮะเมื่อเช้านี่เห็นว่ามีคุณทัศนียะจากญี่ปุ่นด้วยนะครับค่ะนะฮะแล้วก็มีทักทายเข้ามาจากอำเภอสันทรายนะครับถามว่ามีทั้งหมดกี่ขบวนถ้าเป็นขบวนของรถบุพชาติทั้งหมด23ขบวนนะครับและยังมีขบวนของวงโยธวาทิตอีก9ขบวนรวมแล้ว30กว่าขบวนนะครับแฟนหำหายอะไรน้อมส่งประเมตไทยนบเก่าน้ำตาหลั่งรินไหลล้นอาบนองเดินขอองค์สิริกิติ์เจ้าสู่ฟ้าเมืองสวง ค
สวยสดงดงาม ครับเป็นการแสดงของขบวนรถบุพชาติจากอำเภอแม่แตงนะครับคือส่วนหน้าของรถจะเห็นนะฮะโดดเด่นด้วยพญานกยูงรำแพนนะครับโดยอัญเชิญผ้าไหมพระราชทานผลงานรางวัลชนะเลิศระดับประเทศจากทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ครับที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาการทอผ้าที่วิจิตรบรรจงอันเป็นเอกลักษณ์ของแผ่นดินโดยมีเทคโนโลยีเรียกว่าไฮดรอลิกประยุกต์นะครับในการเคลื่อนที่ของนกยูงครับส่วนกลางของรถขบวนนะคะจำลองพระธาตุเชียงมั่นวัดแห่งแรกในประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งวัดโบราณสถานที่รับการเสนอเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกค่ะรายล้อมด้วยพุ่มสักการะนกยูงและหม้อบูรณคตะที่ร่มสื่อถึงความร่มเย็นผาสุกนะคะด้านข้างประกอบไปด้วยดอกไม้พระราชทาน4สายพันธุ์จัดแสดงผ่านเทคโนโลยีโฮโลแกรม LED สื่อถึงความจงรักภักดีแล้วก็มีการสร้างนะคะเรื่องของหัวโขนพระราชทานจำลองจากโขนในพระราชูปถัมภ์มี3หัวในละครเอกด้วยนะคะก็คือพระรามทศกัณฐ์และหนุมานเชิดชูพระอัจฉริยภาพในการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยให้คงอยู่สืบไปค่ะเป็นความสวยงดงามวิจิตรการตาจริงๆนะครับส่วนหลังของขบวนเองเนี่ยเป็นเหมือนกับอุโมงค์สายน้ำแห่งพระเมตตาครับมีลายกนกของดอกไม้พลิ้วไหวสื่อถึงความรักความเมตตาที่แผ่ไพศาลและมีภาพพระราชกรณียกิจผ่านระบบเทคโนโลยีโฮโลแกรม LED ด้วยนะฮะในการนำเสนอบนลายกนกหางของดอกไม้นะครับอันนี้ก็เป็นขบวนของทางอำเภอแม่แตงนะครับล่าสุดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีขบวนต่อไปนะครับให้ได้ชมกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับก็สามารถเข้ามารับชมกันอยู่นะครับมีสอบถามเข้ามาว่าตอนนี้ขบวนอยู่ตรงไหนโอ้โหเรียกได้ว่าอธิบายยากมากเลยนะฮะก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับจากบริเวณสวนจากสะพานนวรัตน์นะครับผ่านหน้าจุฬาผู้ว่าไปถนนท่าแพครับตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็คือวงโยธวาทิตของโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่นะครับที่บริเวณสะพานนวรัตน์นะครับโยธวาทิตจากโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่นะคะและเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขบวนรถบุพชาติจากอำเภอจอมทององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับอันนี้คือขบวนวงโยธวาทิตจากโรงเรียนพระหฤทัยนะครับซึ่งก็เป็นขบวนที่มาเยอะทีเดียวขบวนต่อไปเป็นขบวนของอำเภอจอมทองครับก็เป็นอำเภอทางตอนใต้ของจังหวัดเชียงใหม่อีกอำเภอหนึ่งที่โดดเด่นก็คือดอยอินทนนท์นะครับภูเขาที่สูงที่สุดหรือว่าดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าความสวยงามของขบวนดอกไม้รถภูพชาตินะครับและดอกไม้นานาพันธุ์นี่สวยงามวิจิตรการตาจริงๆครับไม่มีใครยอมใครกันเลยในแต่ละขบวนนะครับซึ่งก็ดูจากครับชื่อรถขบวนของอำเภอจอมทองครับสายทานพระบารมีคู่ดอยอินทนนท์น้อมถวายอาลัยพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับแนวคิดความหมายของรถขบวนก็คือเมื่อครั้งหนึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระเพชรเป็นหลวงนะครับเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ช่วงปีพศ 2543 จึงได้นำพระราชกรณียกิจต่างๆเนี่ยที่พระองค์ทรงทำไว้นะครับมาอยู่ในขบวนรถครั้งนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาครับดูจากด้านหน้าขบวนนะคะ
เริ่มด้วยม้าเทวดาหรือกวางผานะคะซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนหายากพบเห็นบนกิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์ค่ะแสดงให้เห็นถึงผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์บนดอยอินทนนท์นะคะถัดมาเป็นกวางผาตราประจำพระองค์ซึ่งกรอบพระฉายาลักษณ์อันวิจิตรนี้ตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วก็ลวดลายของดอกกุหลาบพันปีซึ่งเป็นดอกไม้ที่พระองค์ทรงปลูกเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2532 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมการแสดงกันค่ะ Species called the Gulab Hanpi or Rhododendron, the creature that represents the abundance of life in this forest is the peacock, and another rare creature that can be found at the summit of Indoi Intanon is the Ma Tevada or Sero. และก็เสียงปรบมือดังสักครั้งหนึ่งนะครับ และนี่คือขบวนของอำเภอจอมทองนะครับซึ่งด้านหลังของรถขบวนคือพระมหาธาตุคู่ประจำพระองค์นะครับก็คือมหาธาตุคู่ก็คือนพพระเมธนิดลและนพพลภูมิสิรินะครับซึ่งตั้งเด่นสง่าบนดอยอินทนนท์เพื่อสื่อถึงจิตวิญญาณของดอยอินทนนท์ที่ผูกพันกับพระองค์ทั้งในฐานะสถานที่เสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะแหล่งทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่าที่พระองค์ทรงทำนุบำรุงมาโดยตลอดนะครับขบวนอำเภอจอมทองก็เลยได้ว่าสวยงามตระการตาแหม่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สมกับความยิ่งใหญ่ของดอยอินทนนท์เช่นกันครับน้องปอครับค่ะซึ่งนอกจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์ต่างๆแล้วนะคะก็ยังมีการ
ใช้ดอกไม้ไฮเดรนเยียตกแต่งเป็นสายน้ำที่ไหลเปรียบเสมือนพระราชฤทัยที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวจอมทองค่ะทั้งหมดบนรถขบวนบุพชาติของอำเภอจอมทองล้วนสร้างมาจากการทรงงานพระราชกรณียกิจนะคะของพระพันปีหลวงเปรียบเสมือนแม่ของแผ่นดินด้วยครับขบวนนี้เป็นขบวนที่ 16 แล้วนะครับของทางอำเภอจอมทองนะครับมีคุณผู้ชมถามมาว่าขบวนที่เท่าไหร่นะครับก็นั่นแหละฮะเริ่มสายมาหน่อยแดดก็เริ่มแรงขึ้นมานิดๆแล้วครับก็ไม่เป็นไรฮะเราก็ยังถือว่าอากาศประมาณนี้กับเรื่องของสภาพฝุ่นก็ยังไม่มีนะครับผมว่ายังคงสบายๆกันอยู่นะฮะแต่ถ้าเที่ยงแล้วเชื่อแน่นอนครับก็แดดมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับเราก็อาจจะต้องหาที่พักที่หลบกันบ้างแต่สองฝั่งเนี่ยเมื่อกี้ผมสังเกตนะครับนักท่องเที่ยวผู้ชมขบวนรถบุพชาติในครั้งนี้ยังคงหนาแน่นยังคงเยอะมากอยู่นะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับจากช่วงที่ระยะทางหน้าเวทีประรำพิธีเนี่ยไปจนถึงขวงประตูท่าแพนะครับแต่บางส่วนก็อาจจะหลบมาฝั่งที่ร่มๆหน่อยนะครับเพราะตอนนี้เริ่มที่จะหน้าร้อนแล้วนะคะหลายท่านเลยก็ปักหมุดจะไปท่องเที่ยวกันด้วยค่ะครับต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการไลฟ์กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ The Backyard มหิดลนะครับ Central Department แล้วก็ Central เชียงใหม่นะครับรวมถึง Central เชียงใหม่ Airport ด้วยเช่นกันและห้างสรรพสินค้าโรบินสันครับวันนิมานนะครับพูดถึงแล้วที่นี่ก็เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ที่รวมผู้คนศิลปะแรงบันดาลใจที่วันนิมานและขอบคุณกับริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตครับซึ่งมีให้คุณได้เลือกสรรเยอะแยะมากมายกับหลากหลายสินค้านะครับขอบคุณ Joy Beauty Dream นะคะขอบคุณ N Idea Event Organizer ค่ะแล้วก็จะมีทางสยามทีวีด้วยนะคะขอบคุณทางด้าน White House เชียงใหม่ค่ะมีการบูรณาการร่วมกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทางด้าน CNX Printing ขอบคุณทางด้าน PEA ครอบครัวทั่วโลกนะคะชาร์จมั่นใจเมด CMU คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอบคุณทางด้านโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะสวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์แห่งความสุขนะคะแล้วก็ทางโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลด้วยครับและขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งครับก็คืออีเดนคลินิกครับที่เชียงใหม่สหคลินิกขนาดใหญ่ที่อีเดนคลินิกอินดี้ทีม by มาดามหยกครับ Transform Thailand Step for Change อินดี้ทีม by มาดามหยก TAT Amazing Thailand ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่รวมถึง Home Story Hostel เชียงใหม่มาเชียงใหม่พักที่ Home Story Hostel เชียงใหม่ North Green Hub ครับซื้อขายส่งพืชผลทางการเกษตรที่ North Green Hub วีระพาณิชย์ครับศูนย์บริการจำหน่ายสินค้าวัสดุการก่อสร้างนะครับโรงพยาบาลสัตว์ NJ ครับเพราะสัตว์เลี้ยงของคุณคือคนสำคัญของเราขอบคุณแตะพี่หมอครับเชียงใหม่ Running Sandal รองเท้าเดินวิ่งแตะพี่หมอและร้านลาบเมืองป้าวครับลาบดีๆมีไม่บ่อยลาบอร่อยไปที่ร้านลาบเมืองป้าวนะครับการแสดงนะคะตอนนี้สวยสดงดงามเลยรวมชาติพันธุ์ค่ะ
ขบวนของรถบุพชาติอำเภอจอมทองนะครับเป็นขบวนที่ 16 แล้วนะฮะประยุกต์การแสดงนะคะล้านนากับชาติพันธุ์เห็นมีทั้งม้งปากกยอลีซูอาขาลาหูแล้วก็เมียนด้วยค่ะหรือว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นอำเภอเมืองเชียงใหม่ไหมฮะอันนี้เป็นของอำเภอเมืองเชียงใหม่นะเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้เป็นล่าสุดของอำเภอเมืองเชียงใหม่ดูจากขบวนรถนะครับ17ใช่ไหมคะขบวนที่17แล้วครับขออภัยครับเมื่อกี้นี้เป็นขบวนที่17ครับก็คือขบวนรถบุพชาติของอำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะซึ่งก็มีความสวยงามนะครับในส่วนของขบวนรถของอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งหลายคนก็ถามว่าอำเภอเมืองเชียงใหม่วันนี้ขบวนเป็นยังไงบ้างนะครับดูได้เลยตอนนี้นะฮะสวยงามมากๆนะครับถูกประดับประดาด้วยความงดงามของสิริบุปผาหรือว่าเหล่าดอกไม้นามพระราชทานในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสอดประสานไปกับโอ้โหอันนี้ดูจากภาพเลยผมก็ขออนุญาตนะฮะดูเอาภาพเล่าเรื่องได้เลยนะครับเพราะว่าความสวยงามของอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่มาในนามของตัวอำเภอเมืองของคนเชียงใหม่ในชื่อว่าไพรรัตนมาตาบุภาบูชาพระพันปีหลวงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ของรถบุพชาตินะฮะที่ยังคงตั้งปณิธานของพระพันปีหลวงในอดีตที่มีพระดำรัสว่าพระราชดำรัสนะครับว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำนะครับแล้วดูจากขบวนรถบุพชาติของอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะหัวใจสำคัญอยู่ที่ความสง่างามของบุษบกวิมาน3องค์ประดิษฐานโดดเด่นประดุจทิพย์วิมานลงมาอุบัติบนดินโดยองค์ประธานกึ่งกลางประดิษฐานนะครับมีขนาบข้างด้วยบุษบกองค์บริวารที่เป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์สื่อถึงการเทิดทูนเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมท่ามกลางบรรยากาศอันร่มเย็นของสายน้ำที่หลั่งไหลลดหลั่นอย่างอ่อนช้อยลงสู่เบื้องล่างนะคะรวมถึงเรื่องของการใช้สัญลักษณ์เชิงประจักษ์โครงการป่ารักน้ำอันเป็นพระราชดำริที่ทรงเล็งเห็นว่าป่าคือแหล่งต้นน้ำด้วยค่ะครับขบวนต่อไปครับคุณผู้ชมครับจะเป็นขบวนจากอำเภอแม่ออนนะครับซึ่งอำเภอแม่ออนก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่เรียกว่าอาจจะห่างไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่สักหน่อยนึงนะครับแต่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจใกล้ๆก็มีอำเภอแม่กำปองใช่ไหมครับไปทางสันกำแพงอ่ะใช่ไหมฮะแล้วก็มีเชื่อมต่อระหว่างแม่ออนไปทางดอยสะเก็ดก็ได้นะครับอำเภอทางฝั่งนู้นก็จะมีความสวยงามทางธรรมชาติอยู่เยอะแยะมากมายท่าเมืองออนมีท้าวเวสสุวรรณนะคะครับที่หลายท่านอาจจะชอบเป็นสายมูซะหน่อยนึงนะครับถ้าสายมูก็นี่แหละครับตอนนี้เดี๋ยวมาชมการแสดงของทางขบวนอำเภอแม่อ่อนนะครับ
ปรบมือให้กับการแสด ของ งขบวนรถบุพชาติของอำเภอแม่ออนครับที่มีการรวมดูจากชุดการแสดงของน้องๆแล้วเนี่ยหลากหลายชาติพันธุ์ที่รวมตัวกันอย่างสวยงามนะครับ ซึ่งในธีมนี้นะครับก็คือในธีมของสายทานพระเมตตาจากพื้นป่าสู่ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระสมเด็จพระบรมราชินีพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับสายทานพระเมตตาจากพื้นป่าสู่พื้นผ้าและภูมิปัญญาล้านนาครับค่ะดูจากขบวนแล้วนะคะเห็นพระธาตุดอยผาตั้งพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของอำเภอแม่ออนด้วยนะคะแล้วก็มีโครงช้างป่าค่ะสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าในเขตอำเภอแม่ออนสะท้อนถึงระบบนิเวศความสมดุลมีแหล่งอาหารแหล่งน้ำผืนป่าที่เอื้อต่อการดำรงชีพแล้วมีเรื่องของการเข้าไปท่องเที่ยวนะคะในถ้ำด้วยแล้วก็เกิดโครงการป่ารักน้ำที่จะมุ่งแก้ไขปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำด้วยค่ะครับสักครู่หนึ่งขบวนต่อไปนะครับจะเป็นขบวนของวงโยธวาทิตก่อนนะครับของทางโรงเรียนสันกำแพงก็ตอนนี้ขบวนก็เคลื่อนเข้าสู่บริเวณหน้าเวทีนะครับข้ามสะพานนวรัตน์มาแล้วนะครับก็มาในชุดแบบไทยพื้นเมืองเราก็มีนะครับแล้วก็ไทยประยุกต์ร่วมสมัยนะครับเป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียนสันกำแพงครับเทียนอยู่ตรงนี้ก็คือสะพานนวรัตน์นะครับสะพานข้ามแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันไลฟ์ไปด้วยกันนะครับ3 หน่วยงานที่เราไลฟ์ในครั้งนี้ทั้งสวทเชียงใหม่ PRD นะครับทาง CM 108และทางอสมทเชียงใหม่เพจ Facebook ทั้ง3 หน่วยงานเราก็บูรณาการในการแชร์ในเรื่องของข่าวสารข้อมูลแล้วก็การไลฟ์บรรยากาศดีๆของเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่49ครั้งนี้ไปด้วยกันครับท่านที่รับชมทางบ้านนะคะบอกว่าขบวนปีนี้เนี่ยอลังการงดงามยิ่งใหญ่ชื่นชมทุกหน่วยงานที่ร่วมกันจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะบางท่านก็บอกว่าสวยงามมากแล้วก็ดูจากช่องของทาง CM 108เนี่ยชัดเจนเสียงชัดเจนมากเลยค่ะครับปีนี้งามแต่ครับคือถ้านับตั้งแต่ขบวนแรกจนถึงขบวนล่าสุดเนี่ยทุกขบวนเขาจะมีการโปรยดอกไม้เห็นไหมน้องปอแล้วพอขบวนถัดมาเนี่ยจะเริ่มเห็นกลีบดอกไม้เนี่ยโรยเต็มถนนเลยมันก็เป็นภาพสวยอีกแบบหนึ่งของธรรมชาติของการโปรยดอกไม้ตามถนนในช่วงของเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับแบบนี้แหละงามแต่ครับถ้าอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศนะคะความงดงามนะคะที่จะเป็นศิลปะของล้านนาเชียงใหม่นะคะต้องมาที่นี่เลยค่ะมีกิจกรรมมีงานโครงการนะคะรวมถึงมาตรการต่างๆด้วยเราจะมีการแสดงเกิดขึ้นด้วยนะคะสวัสดีอุตรดิตถ์ด้วยนะครับทักทายเข้ามาแหมมีคุณผู้ฟังบอกว่านวลนางน้องกลางจ้องเพลงนี้ไม่ได้ยินนานแล้วพี่นี่แอบมองนานซ่องนานสวยสดงดงามอลังการมากนะคะอำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวอำเภอแม่อายและอำเภอชัยประการค่ะ
And here the next will be the flower procession from Vieng Hàn District, Xieng Dao, Pháo, Mae Ai, and Chai Prakan District. สำหรับรถขบวนบุพชาตินะคะของอำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวอำเภอแม่อายและอำเภอชัยปราการนั้นมาพร้อมกับตีภายใต้ดอกแห่งสายใย ตอนนี้ถึงไหนแล้วก็ค่ะ พันปีหลวง สันปะตองไปแล้วเนาะ เวียงแหงสายทานถ้าไม่ตามไม่เคยขาดสายนะคะรถขบวนคันนี้นั้นร้อยเรียง ค่ะคุณกำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะคะไลฟ์กันอยู่ค่ะสำหรับงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 49 นะคะวันนี้เป็นขบวนแห่รถบุพชาตินะคะจากหลากหลายอำเภอหน่วยงานภาคเอกชนภาครัฐต่างๆนะคะที่ได้ร่วมกันนะคะมาจัดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ส่งขบวนต่างๆเข้าประกวดนะคะดิฉันภาริณีธีรพรค่ะอ้อมจากอสมทเชียงใหม่แล้วก็น้องเข้าขิงจากเชียงใหม่ CM 108นะคะเดี๋ยววันนี้มาร่วมบรรยายกันต่อนะเจ้าจากส่งต่อจากพี่เอกับพี่ปอ2 คนนะเจ้าก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะพี่อ้อมเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ขบวนของอำเภอเวียงแหงนะเจ้าแล้วก็ท่านใดที่เป็นเพื่อท้องว่าเป็น FC ของอำเภอเวียงแหงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเจ้าโดยสเก็ตไปหรือยังเจ้าโดยสเก็ตไปแล้วไปเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เขาจะเหลือขบวนที่อย่างห้องค่ะพี่อ้อมขบวนของอำเภอเวียงแหงเปิ้ลก็จะร่วมกันกับอำเภอป้าวเจียงดาวแล้วก็ใจประการอำเภอแม่อายเจ้าแล้วก็เลยเปิ้ลก็จะเป็นอำเภอทางตอนเหนือของเชียงใหม่เนาะแม่นค่ะแล้วก็จะไปต่อที่ทางสายใต้นะคะก็จะเป็นอำเภอสันปะตองนะเจ้าแล้วก็ขึ้นไปเหนือแหมกั้มก็จะเป็นรถของอำเภอฝางนะคะแล้วต่อด้วยการแสดงชุดสุดท้ายของน้องๆวงโยธวาทิตโรงเรียนบ้านศาลานะเจ้าแล้วก็จะมี2 ขบวนค่ะพี่ออมทางสกแปงเจ้าแล้วก็ตังฮอดดอยเต่าอมก๋อยเดี๋ยวต้องรอรับชมกันนะเจ้าตอนนี้เขาไปชมการแสดงกันก่อนนะคะพี่ออมด้วยความพักพอจึงก่อเกิดสิ่งสวยงามชื่นใจผู้มองยามงานศิลปะชีพลือไกลพระเอ๋ยพระแม่แก้วราชซึ่งแล้วน้ำพระทัยพระบาทอย่างหยาดไทยกันดานในท่าเยี่ยมยนต์วันนี้ที่ชายแดนเคยอยากแค้นแสนทุกทนได้ฟื้นชุบชื่นชนพระองค์ดลด้วยปราณีทรงแนะผู้อยากไรเลี้ยงเป็ดไก่หมูพันดีเพราะปลูกถูกวิธีฝึกปันสลักษาบ้านเล็กในป่าใหญ่คุ้มชีพได้สุขสำราญรักป่าฮักทานสมบูรณ์ดินแผ่นดินทองดำริพระล้ำเลิศชาติชูเชิดด้วยคลังสมองบ้านเมืองจักเรืองรองยกระดับประชาไทย
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงนะคะจากอำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวอำเภอแม่อายและอำเภอชัยประการ เชียงดาวอำเภอป้าวนะเจ้าแม่อายแล้วก็ตามชัยประการนะเจ้าตั้งหลังเปิ้ลก็จะเป็นขบวนรถบุพชาตินะเจ้าเปิ้ลใจชื่อว่าดอกแห่งสายใยน้ำพระไทยพระพันปีหลวงจากยอดดอยจรดพื้นราบสายทานพระเมตตาไม่เคยขาดสายก็จะมีตึงหูบจ้างนะเจ้าถ้าเห็นด้วยตาเปล่านะคะหูบจ้างหูบปลาสัญลักษณ์นะเจ้าแล้วก็มีรูปปั้นตัวนะเจ้าตีมีการแต่งชุดนะเจ้าตีเป็นชุดของชนเผ่านะเจ้าแล้วก็มีน้องๆนางงามน้องๆเทพบุตรนะเจ้าอยู่บนรถตัวเจ้ามันก็มีความหมายเนาะ ค่ะเจ้าความหมายที่เปิ้ลถ่ายทอดมาผ่านรถบุพชาตินะเจ้าด้านหน้าขบวนเขาจะหันประดิษฐานรูปจำลองธิดาไตกว่าไทยใหญ่ที่เขาหันใส่ชุดสวยงามเนาะพี่อ้อมเนาะในท่าที่เปิ้ลเอามาไว้ต่างหน้านั่นก็คือเปิ้ลกำลังน้อมรับถุงพระราชทานนะเจ้าจากพระพันปีหลวงเป็นการน้อมรำลึกถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ตอนปี 2542 ที่เวียงแหงนะเจ้าก็คือน้ำพระทัยหลั่งไหลสู่ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทรงพระราชทานพันธุ์ปลาเท้าเรนโบว์สร้างอาชีพแล้วก็ปลูกป่าพระราชทานให้เจ้าบ้านได้ดูแลรักษาพื้นป่าตัวตังปูนเปิ้ลก็จะเป็นป่าต้นน้ำแม่นค่ะพี่ออมก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่ในขบวนลำดับต่อไปกันเลยนะเจ้าพี่ออมสำหรับขบวนรถบุพชาติของอำเภอสันปะตองนะเจ้าก็เป็นขบวนโค้งสุดท้ายแล้วก็แม่นค่ะอันนี้เข้าสู่โค้งสุดท้ายละหลังจากที่เราร่วมเชียร์มากันหลากหลายขบวนเลยนะเจ้างามทุกขบวนทุกขบวนเลยนะคะแต่ว่า FC ของแต่ละอำเภอนี่ก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะเลยนะเจ้าทั้งช่องทางไลฟ์สดของเชียงใหม่CM 108อสมทเชียงใหม่แล้วก็สวทเชียงใหม่ตอนนี้น่าจะเริ่มการแสดงแล้วค่ะพี่อ้อมเจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของอำภอ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับการแสดงจากอำเภอสันปะตองนะคะ ซึ่งขบวนรถบุพชาติของอำเภอสันปะตอง เมืองแห่งพรปัญญา ซึ่งได้มีการร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวและสืบสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นนะเจ้าโดยมีการจัดทำขบวนรถบุพชาติ ได้เข้าร่วมในงานไม้ดอกไม้ประดับครั้งนี้เนี่ยจะเป็นในประเภทของความคิดสร้างสรรค์และภูมิปัญญาท้องถิ่นนะเจ้าภายใต้แนวคิด การล้อมรวมงานศิลปะงานหัตถศิลป์และภูมิปัญญาชาวบ้านจากทุกภาคส่วนของชุมชน โดยรูปของขบวนเนี่ยก็จะมีการจำลองนะเจ้าศาสตร์งานศิลป์นะเจ้าในลักษณะปราสาทมณฑลพิธีนะเจ้าอันวิจิตรบรรจง เป็นที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการเสด็จพระราชดำเนินทรงงานนะเจ้าเยี่ยมเยือนประชาชนนั่นเอง มีองค์ประกอบสำคัญอย่างถัดของเจ้าพี่อ้อมในขบวนนี่นะเจ้าเขาก็จะหันซุ้มปราสาทเฟืองตึง4 มุมเลยนะเจ้าอันเปิ้นก็จะหมายถึงธาตุขันธ์ของมนุษย์เฮานะเจ้าดินน้ำลมไฟก็เป็นการสะท้อนสัจธรรมแห่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามธรรมชาตินะเจ้ารวมถึงรูปเท้าจตุโลกบาลทั้ง4ก็จะเปรียบเสมือนองค์อารักษ์นะเจ้าที่คอยปกปักรักษาตึง4 ทิศนะเจ้าดุจดังพระเมตตาของพระพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยประชาชนนะเจ้ารวมถึงก็จะมีในส่วนของหูปสุวรรณหงส์เนี่ยก็จะมี9 ตัวด้วยกันนะเจ้าเปิ้นก็จะสื่อถึงความสง่างามพระบารมีอันหาที่เปรียบไม่ได้ มีรูปช้างเอราวัณนะเจ้าซึ่งเป็นพาหนะของพระมหาเทพอมรินทร์นะเจ้าจะให้เป็นฐานรองรับพระบรมฉายาลักษณ์นะเจ้ารูปพระแม่ธรณีเปิ้นก็จะสื่อถึงความเป็นแม่แห่งแผ่นดินคอยอบอุ้มคุ้มครองหล่อเลี้ยงพระสงฆ์นิกรนะเจ้ามีรูปกินนอนกินรีนี่ก็เป็นการหลอมรวมจิตใจของมนุษย์แล้วก็เหล่าเทวดานะเจ้าที่จะร่วมกันถวายความภักดีนะเจ้าแล้วก็มีองค์รูปพญานาคราชและนาคคณีนะเจ้าอันนี้เปิ้นก็จะสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ความร่มเย็นเป็นสุขนะเจ้าและลำดับต่อไปค่ะพาทุกท่านมารับชมกับภาพบรรยากาศของรถขบวนบุพชาติจากอำเภอฝางกันค่ะพี่อ้อมซึ่งต้องบอกว่าอำเภอฝางนี่ตัวเต็งตัวตึงหลายๆปีเลยนะคะนี่ต้องมาดูฝางนี่แชมป์เก่าเลยเป็นแชมป์เก่าตัวแม่นเจ้าซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าปีนี้เปิ้ลจะรักษาแชมป์เปิ้ลได้ก่อนนะคะแล้วปีนี้เปิ้ลมากันในชื่อรถอะไรอย่างกันพ่อค่ะสำหรับฝางสำหรับอำเภอฝางนะเจ้าปีนี้เปิ้ลใจชื่อว่าปั๊บประสาล้านนาสืบสานภูมิปัญญาศิลปาชีพพระแม่พันปีหลวงนะเจ้าปีนี้เปิ้ลก็ส่งเข้าประกวดก่อนค่ะน้องเข้าขิงเจ้าอันนี้นะคะก็จะเป็นรถขบวนแห่กันนี้จะรังสรรค์ขึ้นภายใต้แนวคิดอย่างที่พี่ออมพูดขึ้นมาตะกี้เนาะเจ้าแล้วก็มีพวกเปิ้ลฮ้องว่าศิลปะภูมิปัญญานะเจ้าที่ทรงรับไว้ในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะเจ้าซึ่งความหมายนะเจ้าส่วนข้างล่างของตัวรถเนี่ยจะประดับไปด้วยตัวอักษรล้านนาโบราณนะคะพี่อ้อมสื่อถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่ยาวนานก็รวบรวมนะเจ้าสุดยอดภูมิปัญญาของเจ้าเจียงใหม่เนี่ยที่ส่งเสริมเพื่อก้าวไก่สู่สากลก็บอกว่าจะเป็นเครื่องเงินวัวลายนะเจ้าแล้วก็มีพวกเครื่องเขินนันทารามนะเจ้างานแกะสลักบ้านถวายและก็มีผ้าสิ้นสันกำแพงตัวนะคะซึ่งพระพันปีหลวงเนี่ยทรงรับไว้ในมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพบางไทรและสวนจิตรลดานะเจ้าทรงรับไว้ต่อยอดในการพัฒนาเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนแก่เจ้าเจียงใหม่นั่นเองค่ะเจ้าแล้วก็กลางขบวนนะเจ้ากึ่งกลางขบวนก็จะประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์นะเจ้าเป็นปราสาททรงไทยใหญ่แล้วก็ตุงล้านนานี่สวยงามเลยค่ะก็จะประดับตกแต่งวิจิตรบรรจงเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะเจ้าและส่วนด้านหลังขบวนค่ะจะจำลองอัตลักษณ์นะเจ้านาขั้นบันไดสื่อถึงความสำเร็จของเกษตรทฤษฎีใหม่ที่พระราชทานความรู้ให้แก่ราษฎรในพื้นที่สูงนะเจ้าเปลี่ยนความแห้งแล้งเป็นพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเองเดี๋ยวไปชมการแสดงกันก่อนเนาะเจ้าฉันจะทำหน้าที่เป็นป่าที่ปรนต้นน้ำลำ
ปักด้วยพักดีประกาศจากสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 21:21 นาทีณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ถึงแม่ฟ้าจะจากไปแต่ความดีนั้นไซยังคงดูแลอาณาประชาราษฎร์ลำบากกันดารทรงงานอยู่อาจินขัดสนยากไรน้ำพระทัยหลั่งรินดังฝนจุ่มดินล้านนาเจียงใหม่ข้าบาทเถิดไว้บ่ไหวบ่เว้นพระคุณเดือนเพ็ญเด่นงามบ่งามเทียบความปราณีสิริกิติ์จารินีทรงเกียรติทรงศรีด้วยพระการุณสุเทพเด่นล้ำขอมาช่วยกำช่วยทุนสามกษัตราพญามังรายเดชอดุลช่วยเกื้อช่วยคุณเกียรติคุณยิ่งใหญ่น้อมส่งแม่ฟ้าไทยสถิตในใจนิรันดร์ขอเสียงปรบมือให้กับการ เจ้า แสด ก็ ง เป็นขบวนรถบุพชาติจากอำเภอฝางนะเจ้าซึ่งขบวนแห่นี้เปิ้ลก็จะเป็นตัวแทนแห่งความจงรักภักดีนะเจ้าที่แสดงให้เห็นถึงการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่คุณค่าระดับสากลผ่านพระบารมีของพระองค์ที่แผ่ไพศาลเพื่อความผาสุกของประสบนิกรนะเจ้าแน่นเจ้าอันนี้เข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วเนาะเจ้าพี่อ้อมฝางนี่ต้องบอกว่าเป็นแชมป์เก่านะคะแล้วก็เป็นตัวตึงตัวเต็งทุกปีเลยตีคนกำลังเกรงกันอยู่ว่าปีนี้แชมป์จะรักษาแชมป์หรือจะมีอำเภอไหนที่มาล้มแชมป์กันนะเจ้าแต่ต้องบอกว่ามีหลากหลายประเภทค่ะพี่อ้อมสำหรับในส่วนของรางวัลที่จะได้รับนะเจ้าก็ท่านใดที่อยากรู้ว่าขบวนจากอำเภอไหนที่ได้รับรางวัลนะเจ้าหรือว่าชมไลฟ์สดแล้วเห็นบัตรชัดเจนอยากถ่ายรูปด้วยตัวเก่าช่วงแมลงนี้ค่ะหลังจากที่ขบวนเคลื่อนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิ้ลจะเอาไปจอดไว้ที่หน้าบริเวณสวนสาธารณะหนองบวงหาดนะเจ้าก็สามารถไปถ่ายรูปกันที่นั่นได้เลยแล้วก็จะมีการประกาศผลในช่วงหลังจากจบงานนี่แหละค่ะพี่ออมแล้วก็ลวดแอลเนาะแม่นค่ะลวดแอลได้เลยนะเจ้าจะไปตอนเมื่อวันก็ได้
เขาได้แสงแดดดอกมันก็จะงามไปแหมแบบแม่นค่ะ ไปตอนเมื่อคืนเขาก็จะได้หันเปิ้นจัดแสงสีเนาะ แม่นเจ้าจะสวยงามไปแหมแบบสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะไปได้ตึงวันตึงเจ้าตึงกลางวันตึงแมลงแม่นค่ะแล้วก็ที่สำคัญเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะเจ้าแล้วก็บริเวณโดยรอบมันมีสินค้าโอท็อปเลยนะคะพี่ออมไปสามารถช้อปปิ้งสินค้าโอท็อปซื้อของกินครัวกินนะเจ้าต้นมงต้นไม้แม่นค่ะมีประกวดการออกแบบต่างๆเลยนะเจ้าทุกท่านสามารถไปแอลกันได้ 13-15 กุมภาพันธ์นี้นะเจ้าในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดค่ะเปิ้นเนรมิตดอกไม้ในสวนเป็นแสนดอกเลยเนาะตามซุ้มตามมุมต่างๆไปถ่ายรูปไปเช็คอินแม่นเจ้าก็เผยแพร่นะเจ้าสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงกิจกรรมงานไม้ดอกไม้ประดับของเฮาไปไกลถึงต่างประเทศแม่นเจ้าวันนี้ก็มีคนแชร์ไปต่างประเทศโอ้แม่นค่ะต้องบอกว่าตะกี้มีคอมเมนต์มาพี่น้องประชาชนมีรับชมจากต่างประเทศมาตัวนะเจ้าพี่อ้อมหลายจังหวัดต่างจังหวัดแม่นค่ะเจ้าที่เฮาไลฟ์กันนะเจ้าตึงเชียงใหม่ CM108 อสมทเชียงใหม่แล้วก็เฮาก็แชร์ไปที่สถานีวิทยุอสมททั่วประเทศเลยนะเจ้าแล้วก็ต่างเพจของสวทเชียงใหม่ PRD นะเจ้าค่ะแล้วก็มีช่องทาง TikTok เขาก็มีไลฟ์สดตัวในทาง TikTok ของเชียงใหม่ CM108 นะเจ้าซึ่งการถ่ายทอดสดครั้งนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะเจ้าที่เขาได้มีการขึ้นโลโก้ไว้นะคะมีหลากหลายท่านเลยนะคะเพราะว่าจะเป็นในส่วนของผู้สนับสนุนมีท่านไหนบ้างเจ้าพี่อ้อมเจ้าจาก The Backyard มหิดลนะเจ้าขอบคุณกับ Central Department นะเจ้า Central เชียงใหม่เจ้า Central เชียงใหม่ Airport นะเจ้าโรบินสันขอบคุณกับวานิมานนะเจ้าปริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตนะเจ้าขอบคุณไปยัง Joy Beauty Dream นะเจ้า N Idea Event Organizer นะคะสยามทีวีนะคะไวท์เฮาส์เชียงใหม่นะเจ้า CNS Printing นะคะ PEA นะเจ้า Max CMU นะเจ้าโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่นะเจ้าสวนสัตว์เชียงใหม่โรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลเจ้าค่ะก็ขอบคุณตัวนะเจ้ากับอีเดนคลินิกนะเจ้าอินดี้ทีมบายมาดามยกนะเจ้า TAT Amazing Thailand Home Story Hostel เชียงใหม่ขอบคุณกับ North Green Hub นะเจ้าวีระพานิชเจ้าโรงพยาบาลสัตว์ NJ แตะที่หมอแล้วก็ร้านลาบลุงเปาตัวเจ้าและตอนนี้ภาพบรรยากาศที่ทุกท่านได้เห็นอยู่เป็นวงโยธวาทิตจากโรงเรียนบ้านศาลานะเจ้าเป็นการแสดงวงโยธวาทิตการแสดงสุดท้ายแล้วนะคะทุกท่านสามารถรับชมกันได้เลยเจ้าพระมหากรุณาธิคุณ
ประชาชนมาร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระแม่แห่งแผ่นดินให้เกิดการสืบพันธุ์ สันกำแพงน้อมเกล้าสถิตพระบารมีเปิดฟ้าพระแม่แห่งแผ่นดิน เรียบร้อยแล้วนะเจ้าอันนี้เป็นบรรยากาศของการแสดงชุดสุดท้ายจากวงโยธวาทิตโรงเรียนบ้านศาลานะเจ้ามีอีก2ขบวนสุดท้ายละค่ะพี่ออม2ขบวนสุดท้ายนะเจ้ารถอำเภอสันกำแพงนะคะกำลังจะเคลื่อนมาตรงหน้าบริเวณประรำพิธีแล้วหลังจากรถจากอำเภอสันกำแพงแล้วจะเป็นรถของอำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าและอำเภออมก่อยที่ร่วมกันนะเจ้าในส่วนของรถอำเภอสันกำแพงนี่มีประวัติมีชื่ออย่างไรบ้างคะพี่ออมสำหรับขบวนรถบุพชาติปีนี้ของสันกำแพงนะเจ้าเบิ้ลกับใจชื่อว่าสันกำแพงน้อมเกล้าสดุดีพระบารมีเกริกฟ้าพระแม่แห่งแผ่นดินนะเจ้าก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอสันกำแพงนะเจ้าแล้วก็อบตท้องถิ่นเนาะนะเจ้าที่จะได้รังสรรค์แล้วก็ทำรถเพื่อที่จะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระพันปีหลวงเช่นเดียวกันนะเจ้าภายในรถนี้ก็จะมีซุ้มนะเจ้าน้องเข้าขิงซุ้มตราสัญลักษณ์เป็นพระนามาพิไทยย่อสกเจ้าแล้วก็มีดอกไม้นามพระราชทาน4 ชนิดด้วยกันเจ้ามีอย่างพ้องกับเจ้ามีกุหลาบควีนสิริกิติ์นะเจ้าคัตริยาสิริกิติ์นะเจ้าดอนย่าควีนสิริกิติ์นะเจ้าและบัวควีนสิริกิติ์ซึ่งเป็นดอกในนามพระราชทานทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งแต่ละดอกเนี่ยล้วนเป็นตัวแทนแห่งพระสิริโฉมและพระเมตตาที่ไพศาลนะเจ้าประดับประดายังประณีตควบคู่ไปกับดอกไม้กระดาษสาหัตถศิลป์พื้นบ้านนะเจ้าสื่อถึงจิตวิญญาณและความเชี่ยวชาญของช่างฝีมือในดินแดนแห่งนี้ที่ตั้งใจรังสรรค์ถวายอย่างสุดความสามารถเจ้าก็สวยสดงดงามนะเจ้าแล้วก็องค์ประกอบสำคัญของขบวนก็บอกเล่าเรื่องราวความผูกพันระหว่างพระองค์กับวิถีชีวิตเจ้าบ้านนะเจ้าเปิ้นก็จะพานอัตลักษณ์อันทรงคุณค่าของเจ้าอำเภอสันกำแพงก็มีตึงร่มบ่อสร้างมีพาดมาได้จริงๆนะเจ้าเป็นเอกลักษณ์ของเปิ้นเจ้าลวดลายสวยงามอ่อนช้อยกี่ทอผ้าไหมอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญแห่งอย่างหนึ่งนะเจ้าที่สื่อถึงพระราชกรณียกิจสำคัญในการอนุรักษ์ผ้าไทยที่จะพลิกฟื้นภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะเจ้าสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างศักดิ์ศรีให้เจ้าบ้านได้เกิดเจ้าเนาะด้านข้างนะเจ้าก็จะขนาบข้างด้วยพญานาคคู่อันนี้เปิ้ลก็จะสื่อถึงอำนาจบารมีแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ที่แผ่คลุมไปทั่วทุกหย่อมหญ้าในพื้นที่ของสันกำแพงนะเจ้านอกจากความวิจิตรของพันไม้และงานหัตถศิลป์แล้วนะเจ้าขบวนรถกันนี้ก็ยังสื่อถึงการสืบสานมรดกทางนาฏศิลป์นะเจ้าผ่านตัวละครหนุมานนะคะนี่มีหนุมานตีอยู่บนหัวขบวนกำลังจี้เลยนะคะอยู่ตั้งหน้าเลยแมนเจ้าซึ่งเป็นตัวแทนของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมโขนนะเจ้าตอนนี้การแสดงน่าจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเราไปรับชมการแสดงจากอำเภอสันกำแพงกันเลยเจ้า
อเสียงปรบมือให้กับการแสดง อ่อนช้อยสวยงามนะเจ้ามีร่มตัวนะคะ เจ้าอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะอู้ร่มใหญ่ขนาดเนาะ อันนี้เอากางเขาได้ 3-4 คนเลยนะเจ้าพี่อ๋อม อันนี้เป็นแบ่งพิเศษเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะ โอ้สวยงามมากเป็นขบวนรองสุดท้าย เจ้า ะเจ้า อันนี้ขบวนนี้ ร เป็ อง น สุดท้าย เข้าร่วมประกวดตัวนะเจ้าในประเภทความคิดสร้างสรรค์และภูมิปัญญาท้องถิ่นนะเจ้าเพิ่นก็จะมีหลายประเภทเนาะ เจ้าแม่นๆ ที่ประกวดอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอย่างวันนี้เนาะ แม่นเจ้ามีหลากหลายเลยค่ะ ซึ่งการประกาศผลนี่ก็ต้องรอครบถ้วนเรียบร้อยทุกขบวนนะเจ้าทางคณะกรรมการเพื่อจะมีการรวบรวมคะแนน แล้วก็จะประกาศผลเลยนะเจ้าพร้อมเอาป้ายเนี่ยไปติดนะเจ้าตรงหัวขบวนนะคะเวลาพี่น้องประชาชนมาถ่ายรูปก็จะได้เห็นว่าอ๋อขบวนไหนได้รางวัลอะอย่างพ่องนะเจ้า ปีนี้นี่ต้องบอกว่ากรรมการน่าจะนักใจอยู่ นักใจค่ะ ขบวนใดก็งามขบวนใด แม่น ก็ เจ้า โอ้น่าจะได้รางวัลเนาะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับไข่ที่รับชมจากทางไลฟ์สดเนี่ยมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าเอ๊ะชมบัตตันเนี่ยอย่างใดดีเจ้าพี่อ้อม พอย้อนหลังได้ ชม นะ ไลฟ์สดย้อนหลัง ย้อนหลังได้ สามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะเจ้าบอกว่าจะทางแฟนเพจ Facebook เจียงใหม่CM 108อสมทเจียงใหม่แล้วก็ทางสวทเจียงใหม่นะเจ้าก็ดูย้อนหลังกันได้เลยนะคะ เจ้า ทางแอดมินก็จะมาได้มีลบไลฟ์สดออกเนาะ ดูได้อยู่รวมถึง เจ้า YouTube นะเจ้าอสมทเชียงใหม่ก็ดูได้เหมือนกันนะเจ้า การสามารถรอรับชมกันได้เลย อันนี้จากอำเภอสันกะแปงนะเจ้าและเราจะเข้าสู่ขบวนสุดท้ายค่ะพี่อ้อม ขบวนสุดท้ายสำหรับวัน ท้าย นี้ สำหรับวันนี้สำหรับปีนี้ ปีนี้ ะ ตั เจ้า วเป็นมาจากอำเภอตังใต้ แม่น เชียงใหม่ เจ้า เนาะ สังใต้เลยนะคะจะ เป็นอำเภอที่เปิ้นว่าน้ำดีปีนี้นะคะฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมาเนาะ แม่น นะที่ดอยเต่าปลาก็อร่อย ได้กินปลาดอยเต่าหรือยัง กินแล้วนะเจ้าเพราะน้องคนฮอดค่ะ น้องคนฮอด นี่ บ้านน้องเข้า FC จากอำเภอฮอดก็คือ เจ้า แอดมินกำลังรอเชียร์อยู่เหมือนกันนะคะ เป็นการร่วมงานของอำเภอฮอดอำเภออมก๋อยและอำเภอดอยเต่ารวมกันในขบวนเดียวนะเจ้าเป็นขบวนลำดับที่23นะคะ ซึ่งก็เป็นขบวนสุดท้าย แม่น ท้ายสุด เจ้า สำหรับวันนี้ มีคนบอกว่าใต้ขบวนอยู่ตังใดใต้ขบวนยังอยู่ขวานวราชอยู่นะเจ้า กำลังจะเคลื่อนตัวนะเจ้า ซึ่งบางมีหลาย ๆ ท่านคอมเมนต์มาบอกว่าขบวนจ้านะเจ้าก็ต้องติดน่าจะติดเรื่องการแสดงตัวค่ะ แม่น พี่อ้อ แม่ ม น เพราะว่าปีนี้เนี่ยเห็นว่าจะมีการแสดง2จุดตัวกัน ก็คือจุดตรงหน้าที่เราอยู่ตอนนี้หน้าจนผู้ว่านะเจ้าแล้วก็จะมีการแสดงที่ประตูต้าแปรตัวนะคะก็อาจจะทำให้จ้าน้อยนะคะ เจ้า ขบวนอาจจะขาดช่วง แต่ถ้าท่านใดรอบ่ไหวละเริ่มฮ้อนละแมลงเนาะพี่อ้อมเนาะ แมลงก็ได้ ไปดูที่สวนโบกหาดดีกว่า เพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้ขบวนยังไปบัดถึงเตื้อก็แวะเข้าไปชมสวนตังในกันก่อนได้นะ ซึ่ง เจ้า ในส่วนก็เหมือนที่พี่อ้อมบอกนะคะงามทั้งเมื่อวันเมื่อคืน แม่น นะเจ้า ร่มรื่น ร่มรื่น สบายมีเก้าอี้นั่งพัก อ่า พักรับลมไม่ต้องกลัวร้อน แม่นเจ้ามี มีมุมหลาย ๆ มุมให้ได้ถ่ายรูปกัน ถูก ดอก ต้อง ทิวลิปปีนี้เป็นวันนักนะ นักเจ้านัก อ่า มีดอกทิวลิปดอกลิลลี่ ดอ นะ กลิ เจ้า ลลี่ มีกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ เจ้า มันบอกว่าสวนในสวนตึงสวนเนี่ยดอกไม้รวมกัน 50 ป่ายสายพันธุ์ผู้เลยนะคะ โอ้เป็นแสนดอกนะเป็นว่า แม่นเจ้า เจ้า นะคะก็ทุกท่านสามารถไปรับชมกันได้เลยอ่ะและขบวนลำดับสุดท้ายเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วนะ น่า เจ้า ฮักมาเลย ว้าวโอ้นี่ล่ะไอ้หนุ่มดอยเต่า โดดเด่นมาเหมือนไผ่ นี่ มีน้องเต่ามา มีน้อง ก่อน เต่ามาตัว เพราะ ข ว่า บวนนี้ เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอดอยเต่า แม่ เนาะ นเจ้านะจ๊ะไอ้หนุ่มดอยเต่ามาแล้วนะ เจ้า เจ้า ข้างนั่นอย่างนกเพนกวินกะ นี่น่าจะแม่น ปัจจัย โอ้น่าฮักน่าจัง นก เนาะ เงือกนกเงือกก่อน เงือกถ้าจะแม่นท่านยอม ต้องบอกว่าสวยแปลกตา สวย เนาะ แปลกตามาเหมือน ค ไท วาม ยนะ น่ารักแม่นแล้วก็น้องๆละอ่อนเนี่ยน่าจะชอบ เจ้าน นะเจ้าเป็นขบวนลำดับสุดท้ายนะคะลำดับที่23ของอำเภอฮอดอำเภออมก๋อยและอำเภอดอยเต่านะเจ้าตีมีชื่อรถขบวนบุพชาติว่า มหัศจรรย์สายใยนาทีแห่งศรัทธา เทิดไทยพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะเจ้า ปีนี้เป็นกับมีแนวคิดนะเจ้า Eco Fantasy นะเจ้า นี่ไง มหัศจรรย์ธรรมชาติเหนือจินตนาการนะเจ้า ก็ปัจจัยมีแค่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียวเนาะนะเจ้าเปิ้ลก็เอารวบรวมดอกไม้นานาพันธุ์นะเจ้าแล้วช่วงนี้เราไปชมการแสดงกันก่อนเนาะ ทั้งปวง
เป็นการแสดงชุดสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะเจ้าในมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ของเราแล้วก็เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะเจ้าจากดอยเต่าฮอดแล้วก็ตังอมก๋อยเจ้ามัดรวม3อำเภอนะเจ้าไว้ในขบวนเดียวกันนะเจ้าแล้วก็ตีเฮาอู้ถึงนะเจ้าน้องการ์ตูนน้องตุ๊กตานะเจ้าตังบนกันตะกี้นะคะก็จะมีน้องเต่าทองนะเจ้าซึ่งก็เหมือนพี่อ้อมบอกว่าดอยเต่านี่ก็ต้องเป็นหุบเต่าเนาะหุบตาเจ้าน้องเต่าทองอำเภอดอยเต่านะเจ้าสื่อถึงที่มาของชื่ออำเภอนะเจ้าแล้วก็เป็นความเป็นสิริมงคลที่มีอายุยืนยาวนานเหมือนเต่านะคะรวมถึงความสงบสุขของวิถีเจ้าดอยเต่าที่ผูกพันกับผืนน้ำมัจฉาปลาขาวต่อไปก็จะเป็นมัจฉาปลาขาวปลาขาวเนาะเจ้าอันนี้จะเป็นของสัญลักษณ์ของอำเภอฮอดเหมือนที่พี่อ้อมบอกเหมือนกันปลานะนะเจ้าแล้วก็ปลาขาวแม่นค่ะฮันเปิ้ลขึ้นชื่อแม่นเจ้าอร่อยนี่นะเจ้าดีๆมีที่ฮอดแม่นเจ้าที่ดอยเต่าตัวแม่นเลยค่ะยอดปลาเป็นปลาขาวแล้วก็เป็นยอดปลาน้ำจืดนะเจ้าที่มีพละกำลังและเป็นสัญลักษณ์ของแม่น้ำปิงและแม่น้ำแจ่มนะเจ้าสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่อำเภอฮอดที่ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศต่างน้ำนะเจ้าและก็มีหูบนกนะเจ้าเป็นนกกกหรือว่านกเงือกนะเจ้าที่สื่อถึงอำเภออมก่อยนั่นเองค่ะเป็นปักษีศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าผู้พิทักษ์ไพรสื่อถึงเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยซึ่งเป็นบ้านหลังสุดท้ายของสัตว์หายากนานาชนิดนะเจ้านกกกยังเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ที่ยังคงความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงตัวนะเจ้าที่ใดมีนกเงือกเป็นว่าป่าที่หันอย่างอุดมสมบูรณ์อยู่แม่นเจ้าซึ่งริ้วขบวนนี้นะคะคือคำสัญญาว่าเจ้าอำเภอฮอดดอยเต่าและเจ้าอมก่อยเนี่ยจะร่วมกันรักษาหน้าที่และคงภัยคือเป็นมรดกอันล้ำค่าสืบไปดังสายน้ำปิงที่ไหลรินบะขาดสายดังขุนเขาที่โอบอุ้มชีวิตและดังน้ำพระราชหฤทัยของพระบรมราชินีพันปีหลวงที่สถิตอยู่ในใจราษฎรตลอดไปนั่นเองก็เป็นขบวนปิดท้ายนะเจ้าขบวนรถบุพชาติในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่เตือตี49ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะเจ้าทุกท่านเลยที่อยู่กับเฮามาตั้งแต่เจ้านะเจ้าแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าสำหรับผู้ที่สนับสนุนการถ่ายทอดขบวนรถบุพชาติในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับของเฮาในครั้งนี้ตัวนะเจ้าขอบคุณจากเดอะแบ็กยาร์ดมหิดลThe Backyard มหิดลโดยออนสุรินทร์เปิดบ้านใหม่ House Warming Party ต้อนรับเพื่อนบ้านเล่นม้าหมุนฟรีพร้อมกิจกรรมและโปรโมชั่นดีๆอีกมากมาย 14-15 กุมภาพันธ์นี้ละพบกันนะคะวันนี้เปิดเป็นวันแรกเลยนะคะไปแอลกันได้เลยแล้วก็ที่ Central Department นะเจ้าห้างเซ็นทรัลจุดหมายด้านการช้อปปิ้งและก็ไลฟ์สไตล์ชั้นนำที่โดดเด่นด้วยการบริการสินค้าคุณภาพครบทุกหมวดหมู่กันเลยทีเดียวนะเจ้ารวมถึง Central เชียงใหม่เจ้าซึ่งก็เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวแล้วก็นักช็อปในภาคเหนือด้วยสถาปัตยกรรมการออกแบบสไตล์ฟิวเจอริสติกล้านนานะเจ้าที่ผสมผสานกับความเป็นธรรมชาติก็จะมีสไตล์การตกแต่งแบบฟลอราบลอสซัมนะเจ้าขอบคุณจากเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตตัวนะเจ้าแลนด์มาร์คมิกซ์ยูสแห่งใหม่กับการรีโนเวทครั้งใหญ่ในรอบ30 ปีนะเจ้าให้คุณได้สัมผัสเสน่ห์ของความเป็นล้านนาผสานอัตลักษณ์ร่วมกับไลฟ์สไตล์ร่วมสมัยรวมแล้ว350แบรนด์ดังชั้นนำท้องถิ่นแล้วก็ระดับโลกกันเลยทีเดียวรวมถึงโรบินสันนะเจ้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันเชียงใหม่พบสินค้าดีลดีแล้วก็โปรโมชั่นนักขนาดพิเศษมากมายคุณได้ช้อปปิ้งกันได้ทุกวันที่โรบินสันเชียงใหม่นะเจ้าและวันนิมานนะเจ้าวันนิมานคราฟติ้งคอมมูนิตี้นะเจ้าที่เป็นพื้นที่สร้างสรรค์รวมผู้คนศิลปะแล้วก็แรงบันดาลใจไว้ตัวกันพบกันได้ที่ร้านค้าบูติกแบรนด์แล้วก็สินค้าคราฟต์หลากหลายสไตล์ที่เราเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มต่อยนะเจ้าและริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตนะเจ้าริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ต The Market of Choice เจ้าทางเลือกของคนคัดสรรเจ้าและขอบคุณไปทาง Joy Beauty Dream นะเจ้าศูนย์รวมอุปกรณ์เสริมสวยครบวงจรราคาปลีกส่งครบจบที่เดียวร้านตั้งอยู่คูเมืองด้านในประตูจ้างเผือกเปิดทุกวัน 8 โมงถึง 6 โมงแรงนะเจ้า N Idea Event Organizer เบื้องหลังความสนุกของอีเวนต์หลายงานทั่วประเทศเติมเต็มทุกไอเดียจัดการครบจบทุกความสำเร็จนะเจ้าขอบคุณทางสยามทีวีดิจิตอลสโตร์ที่สุดแห่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นนะเจ้าขอบคุณไปยังไวท์เฮาส์เชียงใหม่คิดถึงเพลงเก่าต้องไวท์เฮาส์เชียงใหม่ขออภัยที่เราไม่มีเพลงใหม่ๆให้ฟังนะเจ้าขอบคุณไปทาง CNS Printing บ
ริษัท CNX อุตสาหกรรมการพิมพ์บรรจุภัณฑ์จำกัดผู้ผลิตสิ่งพิมพ์เพื่อเจ้าเชียงใหม่ผู้นำด้านการพิมพ์ระบบดิจิทัลเริ่มต้นที่1 ใบออกแบบคือฟรีนะเจ้าสนใจติดต่อได้ตีไลน์แอดนะคะ CNX Printing หรือว่าโทร 065-112-9999 นะเจ้าขอบคุณไปทาง PEA นะเจ้า PEA Vota ครอบคลุมทั่วไทยชาร์จมั่นใจทุกเส้นทางค่ะขอบคุณไปยัง MATC-MU นะเจ้าคณะแพทย์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่โรงเรียนแพทย์ในดวงใจเพื่อความยั่งยืนด้านสุขภาวะด้วยนวัตกรรมเจ้าขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะวาเลนไทน์นี้ให้ดอกไม้ทุกดอกแทนความรักและความใส่ใจจากโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่สู่เจ้าเชียงใหม่และแขกแก้วที่มาเยือนรวมไปถึงขอบคุณสวนสัตว์เชียงใหม่นะเจ้าสวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์แห่งความสุขของผู้มาเยือนค่ะและขอบคุณโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียล32 ปีโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลมิตรที่ดีด้านสุขภาพเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชน Partner in Healthy เจ้านะเจ้าแล้วก็ขอบคุณตัวนะเจ้ากับอีเดนคลินิกนะเจ้าอีเดนคลินิกเจียงใหม่สหคลินิกขนาดใหญ่นะเจ้าให้อีเดนเปลี่ยนแปลงคุณสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่านะเจ้ารวมถึงอินดี้ทีมบายมาดามยกตัวนะเจ้า Transform Thailand Step for Change พลิกโฉมประเทศไทยก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงที่จริงใจนะเจ้ารวมถึงขอบคุณจาก TAT Amazing Thailand นะเจ้าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่เจ้านี่ไม่ใช่วันหยุดแต่นี่คือเชียงใหม่วันธรรมดาเที่ยวได้สบายกว่าเยอะเลยนะเจ้า Home Story Hostel เชียงใหม่นะเจ้าที่พักสไตล์มินิมอลอบอุ่นเหมือนบ้านสนุกเหมือนมีเปื้อนใหม่นะเจ้า North Green Hub นะเจ้าซื้อขายส่งนะเจ้าพืชผลทางการเกษตรมีจำหน่ายกล่องบรรจุภัณฑ์พร้อมขนส่งผ่านนิ่มซีเสงแล้วก็สายการบินทั่วไทยกันเลยเจ้ารวมถึงวิราพาณิชย์นะเจ้าศูนย์บริการและก็จำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรของเจ้าเจียงใหม่ขอบคุณกับโรงพยาบาลสัตว์ NJ นะเจ้าเพราะสัตว์เลี้ยงของคุณคือคนสำคัญของเรา Facebook ก็โรงพยาบาลสัตว์ NJ นะเจ้ารวมถึงแตะพี่หมอนะเจ้าเชียงใหม่ Running Sandal เจ้ารองเท้าแตะวิ่งเดินเพื่อให้เท้าได้ฟื้นฟูอย่างเป็นธรรมชาติและร้านลาบเมืองป้าวลาบดีๆมีไม่บ่อยลาบอร่อยต้องลาบเมืองป้าวนะเจ้าจำหน่ายอาหารพื้นเมืองสะอาดประหยัดเฮายินดีต้อนรับทุกวันเลยนะเจ้าและนอกเหนือจากผู้สนับสนุนทุกท่านแล้วนะเจ้าขอขอบคุณไปยังทางออร์แกไนซ์ที่จัดงานนะเจ้าแล้วก็ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ที่เอื้อสถานที่ในการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆในการถ่ายทอดสดครั้งนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะเจ้าทั้งผ่านทางช่องทางแฟนเพจ Facebook เชียงใหม่ CM108 อสมทเชียงใหม่และสวทเชียงใหม่นะเจ้าวันนี้ทางทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะเจ้าไว้เฮาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะเจ้าพี่อ้อมเจ้าวันนี้บอกลากันเลยนะเจ้ามีความสุขนักๆสำหรับวันวาเลนไทน์วันนี้แล้วก็อย่าลืมปิ๊กมาแอลนะเจ้าเจียงใหม่ของเขางานไม้ดอกไม้ประดับมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะเจ้าแม่นเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะ